기도합니다. 생명의 주님 고맙습니다. 오늘까지 지켜주셔서 하나님의 은혜로 살게 하심을 감사합니다. 하나님의 말씀을 온전히 알고 깨닫게 하시고 그 하나님의 말씀에 순복하게 하옵소서. 이 시간도 말씀을 전하는 이 종을 사용하옵소서. 그리고 주님의 뜻을 이루시옵소서. 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. 하나님께서 오늘 우리에게 주실 말씀은 에베소서 2장 1절의 말씀을 선교사님과 함께 읽겠습니다. เอเฟซัสบทที่2ข้อที่1นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพระเจ้าทรงประทานพระวจนะเอเฟซัสบทที่2นะครับเอเฟซัสบทที่2ข้อที่1นะครับอ่านพร้อมกันนะครับท่านทั้งหลายตายโดยการละเมิดและการบาปของท่านเมื่อก่อนพวกท่านเคยดำเนินชีวิตในการบาปนั้นข้อที่1นะครับการละเมิดบาปของท่านเอเฟโซ 2장 1절 네. 한 절만 읽읍시다. 읽었어요? 네. 읽었어요? 에베소서 2장 1절. 읽으셨어요? 네. 나는 안 읽은 줄 알고. 자, 잘 들읍시다. นะครับฟังดีนะครับ 저를 쳐다보세요. 나를 쳐다보세요. เดี๋ยวนี้ก็ให้มองหน้าอาจารย์นะครับแล้วก็ฟัง 헤이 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 저를 나가. 쳐다보세요. 저를. ดูหน้าอาจารย์นะครับดูหน้าอาจารย์ 헤이 헤이 저를 쳐다보시고 มองหน้าอาจารย์ 아까 졸었지? นะครับชั่วโมงที่แล้วก็หลับใช่ไหมครับหลับ 아니요. 잘 들읍시다. ฟังดีนะครับ 우리가 성경을 읽으면서 เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ 부딪히는 문제 중에 하나가 있습니다. บางทีก็จะรู้สึกเจออุปสรรคนะครับในการอ่านพระคัมภีร์ 이 내용은 무엇을 말하는지 잘 สงสัย 모르겠다. ว่าในเรื่องนี้หมายความว่าอะไร 라고 하는 이 생각에 걸릴 때가 ก็ 있습니다. เลยเราบางทีเราก็มีความสงสัยว่าอันนี้หมายถึงอะไร 그 이유 중에 하나가 자기 생각대로 읽기 มัน 때문에 สาเหตุก็มีบางอย่างนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเราอ่านพระคัมภีร์ตามความคิดเห็นของตัวเอง 성경은 우리의 뜻을 이루기 위해서 기록된 것이 พระ 아니라 คัมภีร์นะครับมันถูกบันทึกไว้เพื่อสำเร็จความตั้งใจของเราหรือความประสงค์ของเราไม่ใช่นะครับ 하나님의 뜻을 이루기 위해서 기록된 พระ 겁니다. คัมภีร์ก็ถูกบันทึกไว้เพื่อสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้า 여러분 우리가 예수님이고 구원받는 것은 우리 뜻이 아니에요. เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดนะครับอันนี้เป็นไม่ใช่ความปรารถนาของมนุษย์เอง 하나님의 뜻입니다. อันนี้เป็นความปรารถนาของพระเจ้า 그러면 내가 예수 안 믿고 지옥 가면 내가 지옥에서 영원히 고통당하는데 내가 천국 가는 게 내 뜻인데 이렇게 이해할 수가 있습니다. นะครับบางทีนะครับเราก็เข้าใจผิดว่าเราก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดอันนี้เป็นความปรารถนาของเราเอง 그런데 구원받고 천국 가는 것을 하나님의 그 뜻을 하나님이 우리에게 알려주지 않았다면 우리는 구원받아야 될 사람인지 지옥 갈 사람인지 천국 갈 사람인지 전혀 모르고 살다가 지옥 갈 수밖에 없습니다. พระเจ้าไม่เปิดเผยความปรารถนาของพระเจ้าให้เรารู้นะครับเราก็ทุกคนนะครับมันอยู่ในความบาปแล้วก็ตกนรกแน่นอนนะครับ 하나님의 뜻은 우리가 구원받는 것이고 ความปรารถนาของพระเจ้าก็คือความรอดของเราทุกคนนะครับ 그
그 뜻을 우리에게 알려주셨기 때문에 야 내가 구원받아야 되는 존재구나 하고 깨달은 겁니다. แล้วก็พระเจ้าเปิดเผยความปรารถนาของพระเจ้าให้เราเห็นแล้วก็เราก็ได้เข้าใจนะครับ 그렇기 때문에 구원을 받는 방법도 내 생각대로 구원을 받는 것이 วิธี 아닙니다. การได้รับความรอดนะครับมันไม่เกี่ยวกับความคิดเห็นของมนุษย์ 구원을 받는 방법은 반드시 하나님의 뜻, 하나님의 생각대로 받는 겁니다. วิธีการได้รับความรอดนะครับก็นะครับเป็นวิธีที่พระเจ้ากำหนดไว้ 그러니까 성경을 읽으면서 왜 ก็เลย 내용이 이해가 되지 않고 어렵느냐 하는 것은 자기 생각대로 자기 뜻대로 이해하기 때문에 어려운 겁니다. อ่านพระคัมภีร์แล้วรู้สึกยากไม่เข้าใจสงสัยนะครับเพราะว่าเขากำลังอ่านพระคัมภีร์ตามความคิดเห็นหรือความปรารถนาของตัวเอง 그래서 성경을 읽을 때는 반드시 내 생각, 내 뜻을 버리고 그렇잖아요. 하나님의 생각, 하나님의 뜻을 가지고 읽어야 됩니다. สำหรับการอ่านพระคัมภีร์นะครับเราต้องทิ้งความคิดเห็นความปรารถนาของตัวเองไว้แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ตามความปรารถนาของพระเจ้า 자, 성경의 내용이 어렵다고 느껴지는 이유가 여러 가지가 있는데 다 설명할 수는 없고 นะครับที่จริงแล้วก็มีสาเหตุหลากหลายนะครับที่เราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็รู้สึกยาก 두 번째 성경에 대한 큰 그림을 그리지 못하기 때문입니다. แล้วสาเหตุที่สองนะครับก็คือเราไม่มีภาพรวมนะครับไม่มีภาพที่ใหญ่สมบูรณ์นะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์ 예를 들어서 우리가 마태복음 5장, 6장, 7장의 말씀은 이해합니다. ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์มัทธิวบทที่5 6 7นะครับ 이것을 แล้ว 산상수훈이라고 ก็ 합니다. เรียกว่าคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าบนเนินเขาบนเขา 마태복음 5장, 6장, 7장의 말씀은 산상수훈이야. 예수님께서 산에서 가르치신 내용이야라고 알고 ก็เลยเรา 있습니다. ก็รู้ว่ามัทธิว5 6 7นี้นะครับเป็นคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์สอนบนเนินเขา 그런데 이 5장, 6장, 7장의 구조는 어떻게 되었는가를 모른다. แล้วโครงสร้างนะครับของมัทธิว5 6 7นะครับเราก็ไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยรู้ 그리고 이 마태복음은 5장, 6장, 7장만 읽는 것이 아니라 4장 엊그제 여러분에게 말씀을 드렸듯이 4장을 통해서 예수님께서 하시고자 하시는 일이 바로 무엇이냐를 우리가 파악을 해야 됩니다. ที่จริงแล้วเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับมัทธิวบทที่4ก่อนนะครับอันนี้เป็นความปรารถนาที่พระเยซูนะครับกำลังจะทำให้สำเร็จ 하나님의 말씀을 가르치시고 ก็คือสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า 복음을 แล้ว 전파하시고 ประกาศข่าวประเสริฐ 그 다음에แล้วก็ 고치셨다 รักษาโรคให้หาย 자, 그래서 4장, 5장, 6장, 7장, 8장, 9장에 있는 그렇잖아요. 말씀을 통해서 예수님께서 이 땅에 오셔서 하신 목적과 일이 드러나는 겁니다. มัทธิวบทที่4ถึงบทที่9นะครับก็ได้สำแดงนะครับความปรารถนาของพระเยซูคริสต์นะครับเรื่องการสั่งสอนทั้ง3ประการนี้นะครับ 그러면 마태복음에서 5장, 6장, 7장, 8장, 9장만 알아서 되느냐? 절대 아닙니다. แล้วที่จริงแล้วก็เราต้องรู้มากกว่านั้นนะครับไม่ใช่บทที่4ถึงบทที่9เท่านั้น 마태복음 1장부터 28장까지의 전체 어떤 그림을 그릴 수 มี 있어야 มุมมองที่ 된다는 กว้างกว่า 겁니다. นั้นก็คือมัทธิวบทที่1ถึง21ด้วย 자, 또 예를 들어서 보십시다. แล้วก็ 창세기는 ยกตัวอย่าง 창세기는 총 1장부터 50장까지 기록되어 ปฐม 있습니다. กาลนะครับบทที่1ถึงบทที่50 그럼 창세기는 1장부터 50장까지 1ถึง 기록되어 50 있는 이 말씀을นะครับ 우리가 부분적으로만 읽으면 안 됩니다. นะครับถ้าเราก็อ่านบางส่วนเท่านั้นนะครับ 창세기 1장부터 50장까지의 전체 구조가 어떤 어떻게 기록되었는가를 먼저 큰 그림을 그려야 มี 합니다. ภาพใหญ่นะครับเกี่ยวกับโครงสร้างของปฐมกาลตั้งแต่บทที่1ถึง50 예를 들어서 창세기 1장부터 50장은 크게 두 파트로 แล้ว 나뉘어집니다. 1ถึง50นี่นะครับแบ่งเป็น2ภาคได้ 첫째는 파트 는 원역사라고 합니다. นะครับก็คือ 원역사. นะครับประวัติศาสตร์ดั้งเดิม 두 번째는 족장 역사로 แล้วก็ 분류됩니다. ส่วนที่2นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของปิตาจารย์ 원역사는 우리가 잘 아는 네 가지의 사건으로 기록이 และ 됩니다. ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมนะครับมันประกอบด้วยเหตุการณ์4อย่าง 족장 역사는 역시 네 명의 인물로 구성이 됩니다. แล้วประวัติศาสตร์ของปิตาจารย์นะครับมันประกอบด้วยเรื่องของคน4คน 원역사는 1장부터 11장까지 창조에 관한 말씀이 나오고 ภาคที่1นะครับบทที่1ถึงบทที่11ใช่ไหมครับ
타락에 관한 말씀이 ตั้งแต่กา 나옵니다. รทรงสร้างแล้วก็การล้มเหลว 그 타락에 반드시 심판하시는แล้วก็มี 하나님의 말씀이 나옵니다. การพิพากษา 그리고 바벨탑의 사건이 나옵니다. แล้วก็เมืองฮอบาเบีลนะครับฮอบา 그리고 เบีล 족장 역사도 역시 4명의 인물로 구조가 되어 있습니다. แล้วภาคที่สองนะครับก็มีเรื่องของ4คน 첫째 아브라함의 역사, อับราฮัม 두 번째 이삭의 역사, แล้วอิสัก 그리고 세 번째 แล้ว 야곱의 ก็ 역사, ยาโคบ 그 다음에 네 번째 แล้วก็ 요셉의 โยเซ 역사. ฟนะครับ 그런데 신기한 것은 그냥 네. 아브라함의 사건, 이삭의 사건, 야곱의 사건, 요셉의 사건만 기록한 것이 아닙니다. แต่ไม่ใช่เรื่องของมนุษย์คนนี้เท่านั้นนะครับ 아브라함과 함께 복선으로 등장하는 한 인물이 그 같이 나가- 기록이 됩니다. มีผู้คนอีกคนนะครับที่อยู่กับอับราฮัมในสมัยของเขา 아브라함과 복선으로 등장한 인물은 바로 아브라함의 조카 롯입니다. นะครับคนนั้นก็คือโลดนะครับโลด 이삭과 함께 복선으로 등장하는 인물이 และบุคคลที่ 에서입니다. อยู่กับอิสักนะครับก็คือเอซาว 야곱과 함께 다시 이삭과 함께 복선으로 등장하는 인물이 이스마엘입니다. อิสักนะครับก็คือคู่กับอิสมาเอลนะครับอิสมาเอล 야곱과 함께 복선으로 등장하는 인물이 에서입니다. ยาโคบนะครับก็เอซาวนะครับเอซาว 요셉과 함께 등장하는 인물이 แล้ว 유다입니다. ก็โยเซฟกับยูดาส 그러면 유다. 왜 굳이 하나님께서는 모세를 통해서 이렇게 족장의 역사 속에서 아브라함만 기록한 것이 아니라 복선으로 롯을 등장시키셨을까? แต่ทำไมพระเจ้านะครับให้มีการบันทึกเรื่องแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องอับราฮัมคนเดียวนะครับแต่ให้มีเรื่องของโลกด้วย 하나님께서는 왜 굳이 이삭과 함께 복선으로 정말 이스마엘을 등장시켰을까? ให้มีเรื่องอิสากพร้อมกับเรื่องอิสมาเอลทำไม 하나님은 왜 야곱과 함께 그냥 야곱의 사건만 기록할 것이지 왜 매 복선으로 에서를 등장시키셨을까? พระเจ้าทำไมให้มีเรื่องยาโคบพร้อมกับเรื่องเอสาวทุกเป็นคู่กัน 요셉과 함께 왜 유다를 เรื่องโย 등장시켰을까? เซฟกับเรื่องยูดาส 여러분 이 사건은 오직 누구를 중심으로 흘러가는 족보냐면 เรื่องเหล่านี้นะครับ 예수를 중심으로 흘러가는 족보입니다. นะครับอันนี้เป็นพงศ์พันธ์ลำดับนะครับที่มีศูนย์กลางนะครับก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า 하나님께서 예수를 출산시키시는 이 땅에 출산시키는 일에 아브라함을 쓰시고 พระเยซู 이삭을 쓰시고 야곱을 쓰시고 요셉을 พระเจ้าก็ 쓰셨습니다. ใช้บุคคลเหล่านี้นะครับเพื่อการประสูติของพระกุมารพระเยซูคริสต์เจ้า 그런데 문제는 하나님께서 야곱이를 쓰실 아브라함을 쓰실 때 แล้วเมื่อพระเจ้า 복선으로 등장하는 그 롯에 대해서 어떤 인물로 하나님께서 등장시키셨느냐 책임져야 될 자로 등장시켰어요. เมื่อพระเจ้านะครับให้มีเรื่องอับราฮัมนะครับก็แล้วก็มีเรื่องโลดด้วยกันใช่ไหมครับแต่ให้อับราฮัมเป็นผู้ที่รับผิดชอบ 그렇다면 คน 나와 อีกโลดนะครับอีกคนหนึ่ง 그렇다면 나와 여러분들도 하나님께서 아브라함 같은 존재로 우리를 사용하고 계시다면 반드시 내 주변에 롯과 같이 책임져야 될 사람이 있다는 เพราะ 겁니다. ฉะนั้นถ้านะครับพระเจ้าใช้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างที่พระเจ้าใช้อับราฮัมนะครับรอบๆชีวิตของเรานะครับมีคนนะครับที่เราต้องดูแลต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกัน 두 번째 왜 그러면 이삭과 함께 이스마엘을 등장시켰을까요? แล้วนะครับมีเรื่องอิสักพร้อมกับเรื่องอิสมาเอลทำไมครับ 갈라디아서에 보면 이삭은 주인의 자녀입니다. แล้วในกาลาเทียนะครับเขียนว่าอิสักนะครับเป็นนะครับลูกของเจ้านายนะครับ 이스마엘은 종의 자녀입니다. แล้วอิสมาเอลนะครับเป็นบุตรของทาส 이삭은 성령의 사람입니다. แล้วอิสักนะครับเป็นบุตรแห่งพระวิญญาณ 이스마엘은 율법의 อิส 사람입니다. มาเอลนะครับเป็นบุตรแห่งธรรมบัญญัติ 그래서 예수의 줄기를 가지고 사는 사람들은 예수를 중심으로 사는 사람들은 어떤 환경이 있느냐 하는 것을 여기서 우리가 발견할 수 있습니다. เพราะฉะนั้นนะครับก็นะครับเราก็ได้เห็นนะครับมันลักษณะของบุคคลเหล่านี้นะครับที่มีนะครับองค์เจ้านายที่เที่ยงแท้เป็นศูนย์กลางเป็นอย่าง 같은 교회를 다닐지라도 성령의 사람은 반드시 율법의 사람으로 말미암아 핍박을 받는다는 겁니다. นะครับก็คือเราแม้ว่าเราก็อยู่ในคริสตจักรเดียวกันนะครับแต่เราเป็นนะครับมีคนที่มีพระวิญญาณนะครับเขาก็นะครับถูกข่มเหงมีการถูกข่มเหง 율법의 자녀인 이스마엘이 성령의 사람인 이삭을 핍박했죠. ก็คือนะครับอิสมาเอลนะครับคนแห่งธรรมบัญญัตินะครับข่มเหงอิสักนะครับคนแห่งพระวิญญาณ
종의 자식인 이스마엘이 주인의 자녀인 이삭을 핍박했죠. ก็คือบุตรของท่านนะครับข่มเหงบุตรของเจ้านายเที่ยงแท้ 여전히 오늘날도 교회 안에서 두 종류가 존재한다는 แล้ว 거예요. นะครับในคริสตจักรปัจจุบันก็มีเหมือนกันนะครับมีคนประเภทสองประเภท 이삭과 같은 주인의 자녀가 있고 이스마엘과 같은 율법의 자녀가 있다는 ก็คือ 거예요. คนอย่างอิสักนะครับ 종의 บุตร 자녀. ของเจ้านายแล้วก็คนอย่างอิสมาเอลบุตรแห่งบุตรของทาส 그래서 종의 자녀 율법으로 낳은 사람은 반드시 성령으로 낳은 사람을 핍박하게 되어 เพราะฉะนั้น 있습니다. ครับบุตรของทาสนะครับมีนิสัยที่ข่มเหงบุตรของเจ้านายที่แท้จริง 여러분 정말로 힘든 것은 나를 모르는 사람이 핍박하는 게 힘든 것이 아닙니다. นะครับที่ยากจริงๆนะครับก็ในชีวิตของเรานะครับก็คือคนที่เราไม่รู้จักมาข่มเหงเราอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเท่าไหร่ 나를 모르는 사람이 욕하는 거 힘든 게 คน 아닙니다. ที่เราไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับมาทำไม่ดีกับเรานั้นมันเป็นเรื่องปกติเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่ 그런 것들은 무시하면 됩니다. เราก็สามารถนะครับไม่สนใจเรื่องนั้นก็ได้ 그러나 정말로 힘든 แต่ 것은 สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ 나를 안다는 사람이 나를 우회해 준다는 사람이 핍박하는 ก็คือ 겁니다. คนที่เรารู้จักดีนะครับเขาก็มาข่มเหงเราทำไม่ดีกับเรา 그것이 바로 뭐냐면 สิ่งนี้นะครับก็คือ 율법의 사람이 성령의 사람을 핍박하는 겁니다. ก็คือบุตรแห่งธรรมบัญญัตินะครับข่มเหงบุตรแห่งพระวิญญาณ 같은 교회에서 그런 일이 벌어지는 겁니다. ก็คือนะครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งเดียวกันนะครับแห่งเดียว 그 กัน 이유는 하나입니다. นะครับมันสาเหตุมีอันเดียวนะครับที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้ 마귀 역사는 이스마엘을 이용해서 이삭을 핍박하고 죽이면 예수 그리스도가 이 땅에 오시는 길을 차단할 수 있기 때문입니다. ก็เลยมารซาตานก็มีแผนการชั่วร้ายที่ใช้อิสมาเอลคนแบบนี้นะครับมาข่มเหงบุตรของพระเจ้านะครับ 그러나 하나님은 เพื่อให้ละเมิดการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้า 그러나 하나님은 แต่พระเจ้า 이스마엘을 하나님께서 지키신 것이 아니라 이삭을 지켜주셨습니다. แต่พระเจ้านะครับปกป้องอิสักนะครับพระเจ้าไม่ได้ปกป้องอิสมาเอลแต่พระเจ้าปกป้องอิสักคนแห่งพระวิญญาณพระเจ้า 이삭은 핍박을 받았지만 อิสักก็ถูกข่มเหง 쫓겨난 자는 이스마엘입니다. นะครับแต่ผู้ที่ถูกไล่จากบ้านของบิดาก็คืออิสมาเอลนะครับไม่ใช่อิสัก 그래서 여러분들이 견고하게 예수 이름을 붙잡고 신앙생활하면 여러분들이 성령의 사람으로 신앙생활할 때 핍박을 받을지라도 여러분이 쫓겨나는 것이 아니라 เพราะฉะนั้นครับเมื่อเราก็ยึดพระวิญญาณพระเจ้านะครับให้ดำรงอยู่กับเราอย่างล้นหลายนะครับคนที่ถูกไล่จากบ้านของพ่อนะครับก็คือ 반드시 핍박하는 그 사람이 쫓겨난다는 คน 거예요. ที่มาข่มเหงเหล่านั้นนะครับถูกไล่จากบ้านของพ่อ 그래서 ไม่ใช่ 예수님 ตัวเรา 그래서 예수님은 하나님의 그렇잖아요. 사람이 핍박을 받을지라도 그 사람의 믿음을 타고 이 땅에 오신다는 겁니다. นะครับพระเยซูคริสต์ประสูติมาในโลกใบนี้ผ่านทางลำดับพงศ์พันธ์ของบุคคลที่เชื่อฟังพระเจ้า 두 번째 야고비를 통해서 야곱과 함께 복선으로 등장하는 것이 แล้วก็ยาโคบ 에서입니다. นะครับพร้อมกับเรื่องเอสาวนะครับ 그러면 야곱과 에서는 어떤 관계인가요? แล้วก็ยาโคบกับเอสาวนะครับมีความสัมพันธ์อะไรกันนะครับ 에서는 장자권을 빼앗겼다고 야곱을 향해서 20년 동안 칼을 갈았습니다. เอสาวนะครับมันรู้สึกไม่ดีกับนะครับยาโคบเพราะว่านะครับยาโคบก็มานะครับอะไรครับมันเอายึดสิทธิอำนาจของบุตรหัวปีของเขาไป 에서가 20년 동안 칼을 간 것은 돼지고기를 썰어서 삼겹살하는가요? 네, 불고기를 해먹기 위해서 칼을 간 게 아닙니다. นะครับเอสาวก็นะครับมันทำให้มีดนะครับแหลมเพราะเพื่อจะตัดหมูสามชั้นแล้วก็ย่างแล้วก็กินอร่อยแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 오직 야고비의 목을 네, 에서가 쳐서 탐. 오직 야고비의 타이미 목을 램. 쳐서 죽이려고 한 เพื่อ 겁니다. จะฆ่านะครับยาโคบน้องชายของเขาเพื่อจะฆ่า 그런데 하나님은 기가 막힌 방법으로 에서의 마음을 돌이키셨습니다. แต่พระเจ้านะครับเปลี่ยนใจที่ไม่ดีของเอสาวพี่ชายนะครับให้เป็นจิตใจใหม่ 그것은 에서를 친 것이 아니라 야고비를 친 겁니다. นะครับก็คือนะครับพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรกับเอสาวเท่าไรมากนะครับแต่พระเจ้าทำกับยาโคบนะครับยาโคบ 하나님께서는 야고비를 쳐서 พระเจ้าทำกับยาโคบ 야고비가 하나님 앞에 부르짖어 기도하면서 나를 살려주세요.
에서의 칼날이 내 목을 향해 달려오고 있습니다. 나를 살려주세요. 기도했습니다. ก็เลยนะครับยาโคบก็ร้องเรียกพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษของข้าพเจ้าให้พี่ชายให้อภัยกับฉันด้วยเขาก็อธิษฐาน 그러면 그렇게 기도했으면 하나님께서 에서를 치셔서 에서를 죽이든지 해야 되는데 하나님이 누구를 치셨어요? เมื่อยาโคบนะครับอธิษฐานแบบนี้นะครับพระเจ้าควรจะนะครับตีเอโซพี่ชายของเขาดีไหมครับหรือแต่พระเจ้ากลับทำอย่างไรกับอย่างใครครับ 야곱이를 치셔서 야곱의 환도뼈가 부러졌다 이 말이에요. ก็คือพระเจ้านะครับมันตียาโคบก็เลยนะครับกระดูกนะครับสะโพกกระดูกสะโพกก็ถูกหักไป 아니 왜 에서를 치시지 않고 야곱이를 쳤습니까? ทำไมพระเจ้าไม่ตีเอโซพี่ชายนะครับแต่พระเจ้าทำไมตียาโคบเมื่อยาโคบอธิษฐานก็ตั้งใจอธิษฐานขออภัยจากพระเจ้าเขาก็ร้องเรียกพระเจ้าแต่พระเจ้าทำกับยาโคบทำไม 이 사건이 이해가 됩니까? พี่น้องก็ฟังแล้วก็เข้าใจไหมครับเหตุการณ์นี้ 아니 하나님은 해도 너무하지 않느냐 이 ทำไมนะครับ 말이에요. มันพระเจ้าทำไมต้องทำแบบนี้ 기도했으면 하나님이 나를 치는 것이 เมื่อเรา 아니라 อธิษฐาน 에서를 쳐서 พระเจ้าต้องทำนะครับคนนั้นไม่ใช่ตัวเราที่พระเจ้ามาทำอย่างนี้ใช่ไหม 에서를 병들게 하든지 에서를 죽이든지 ให้เอโซ 하셔야 되는데 นะครับเกิดโรคป่วยหรือให้นะครับเอโซพี่ชายหาย 왜 기도하는 사람 네, 탐마이. 하나님의 사람 야곱이를 치셨느냐 พระเจ้าทำไมตียาโคบผู้ที่อธิษฐานอย่างจริงจังกับพระเจ้าตอนนั้น 그런데 하나님은 인간의 상식을 뛰어넘어 네, 하나님의 맞아. 방법으로 에서와 야곱이를 화해시키더라 이 말입니다. นะครับก็ใช้วิธีที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เหนือความคาดความคิดของมนุษย์นะครับ 그리고 야곱에게 주신 축복권을 지켜내시더라 이 말이에요. แล้วก็ให้สองคนนี้นะครับมันคืนดีกันนะครับแล้วก็นะครับฟื้นนะครับสิทธิ์ของบุตรวัดปีนะครับให้กับเขาด้วย 400명의 군사를 너 이리 와 거기서 서. 얘가 야곱이라고 얘가 에서라고 합시다. ผู้นี้เป็นเอสาว 뒤에 400명의 군사를 แล้ว 끌고 ก็ด้านหลังก็มีทหาร 천천히 와 목사님이 설명해지 천천히. คนงาน400กว่าคนนะครับอยู่ด้านหลัง 이게 칼입니다. สมมติอันนี้เป็น 휘두르고 มีดนะครับ 천천히 เป็นดาบ 슬로우 모션으로. แล้วก็เขาก็ใช้ดาบอยู่นะครับอย่างนี้ 저 형 에서가 400명의 군사를 이끌고 지금 내 목을 치러 달려옵니다. แล้วเอโซนะครับกำลังวิ่งมาเพื่อจะโจมตีนะครับยาโคบน้องชายอันนี้เป็นพี่ชายนะครับกำลังจะมา 지금 하나님 앞에 기도했던 야곱이는 환도뼈 허리뼈가 부러져서 위골이 되어 다리를 질질 แล้วยาโคบ 끌려가고 นะครับมันพระเจ้าเคยมาตีนะครับตรงสะโพกของยาโคบคนนี้ 형과 동생의 ก็เลย 상봉이에요. กำลังจะพบกันในบรรยากาศแบบนี้นะครับ 그런데 이 칼을 휘두르며 달려오는 에서가 동생 야곱이를 보는 순간에 แล้วเอโซนะครับได้เห็นน้องชายของเขา 불쌍한 마음이 드는 거예요. แล้วก็รู้สึกสงสารนะครับ 아니 축복권을 가지고 나간 내 동생 야곱이가 축복은 고사하고 저렇게 다리를 저는 병신이 되어서 돌아왔구나. ทำไมโยเซฟน้องชายของเราขโมยสิทธิ์หัวปีบุตรหัวปีของเราแต่ทำไมกลับมาเป็นสภาพพิการแบบนี้ 그렇게 해서 에서의 마음을 야곱을 바라볼 때 불쌍한 마음이 들게 하시는 นะ 겁니다. ครับก็เลยพระเจ้านะครับมันนะครับให้นะครับมีใจสงสารกับน้อง 그리고 ชาย 칼을 내던져 버려요. แล้วก็ทิ้งดาบนะครับทิ้ง 천천히 ดาบ 버려. 천천히 그거는 버리지 말고 큰일 나. 너 อันนี้ก็ไม้ก็ 쳐줘야 돼, ราคาเพลง 쳐줘야 นะครับ 돼. อย่าทำเบาๆนะครับ 그리고 ทิ้งดาบวางไว้ 동생 야곱과 함께 부둥켜 แล้วก็ 울면서 มากอดน้องชาย 동생 야곱아 แล้วก็ร้องไห้ 왜 꼬락서니가 이거냐 นะครับทำไมน้องชายของเราเป็นอย่างนี้น่าสงสารจริง 그러면서 기가 막힌 방법으로 하나님이 화해시키시더라. ๆ แล้วนะครับอย่างที่เป็นวิธีการที่พระเจ้าใช้อย่างอัศจรรย์นะค 그리고 รับ 축복권을 지켜내시는 แล้ว 거예요. พระเจ้าก็รักษาสิทธิ์ของบุตรหัวปีนะครับ 그러므로 아이고. 여러분들이 여러분의 원수가 칼을 갈고 여러분을 죽이려고 할지라도 절대 거기 그런 것 때문에 여러분들이 위기의식을 느끼지 เพราะ 마세요. ฉะนั้นเมื่อศัตรูของท่านนะครับมาทำไม่ดีกับท่านนะครับอย่ากลัวเลยนะครับพระเจ้ามีวิธีของพระเจ้านะครับ 칼을 가는 원수는 더 강성해지네. เมื่อศัตรูของเราดูเหมือนว่ามีความแข็งแกร่งมากนะครับแต่ไม่ต้องกังวล 기도하고 있는 나는 더 쪼그라지네. รู้สึกว่าเราก็กำลังอธิษฐานแต่เราก็มัน
อ่อนใจแล้วก็มันกลัวมากขึ้นรู้สึกว่านะครับอย่างนั้น 때로는 건강에도 악화되는 것 บาง 같은데 ทีนะครับมันร่างกายของเราก็มันแย่ลงแล้วก็ไม่สบายมากขึ้นรู้สึกว่า 그럼에도 불구하고 여러분들은 하나님이 버리셨다 착각하지 แต่อย่า 말라고. คิดนะครับอย่าคิดว่าพระเจ้าทิ้งเจ้านะครับ 여러분은 그 이유는 เพราะว่า 누군가 여러분의 원수, 여러분을 향해서 칼을 갈고 있는 누군가를 향해서 그 마음을 녹이시기 위한 하나님의 방법일 수도 นะ 있다는 ครับอาจจะ 겁니다. เป็นวิธีการที่พระเจ้ากำลังใช้นะครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของศัตรูของท่านในขณะนั้น 그래서 여러분들이 어떤 사건을 만나든 그 그렇잖아요. 사건에 대한 정확한 진단을 해야 됩니다. นะครับเมื่อเรานะครับพบเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับเราต้องนะครับพิจารณานะครับตามมุมมองของพระเจ้า 이것이 죄라면 철저하게 회개해야 되고 ถ้าอันนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะบาปของเราต้องกลับใจใหม่เราต้องสารภาพบาป 이것이 하나님께서 내게 주신 축복 때문에 이루어진 것이라면 แต่ปัญหานั้นเกิดขึ้นเพื่อพระพรของพระเจ้านะครับให้มาถึงชีวิตของเรา 때를 기다려야 되고 เราต้องรอคอยวันเวลาของพระเจ้า 율법의 사람이 핍박하거든 ไม่ว่านะครับมันนะครับคนแห่งธรรมบัญญัติมาข่มเหงเรา 내가 성령의 사람임을 확인하면서 นะครับเราก็ต้องนะครับพิสูจน์ว่าตัวเราเป็นคนแห่งพระวิญญาณพระเจ้า 끝까지 성령의 사람으로 살아야 เรา 된다. ต้องรักษาชีวิตของเราให้เป็นชีวิตแห่งพระวิญญาณพระเจ้าต่อไปนะครับ 왜 요셉과 함께 복선으로 유다가 등장했을까요? นะครับแล้วก็เรื่องโยเซฟนะครับพร้อมกับยูดาสทำไมครับ 하나님은 요셉이를 통해서 พระเจ้านะครับใช้โยเซฟ 유다를 통해 이 땅에 오시는 예수 그리스도가 유다를 통해서 오시는데 그 유다를 품으셨다 이 말이에요. แล้วพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกผ่านทางนะครับเชื้อสายของยูดาสนะครับแต่พระเจ้าก็นะครับให้โยเซฟนะครับอ้อมกอดนะครับยูดาส 예수님이 이 땅에 오시는 족보로 사용된 유다를 하나님은 요셉을 통해서 품으신 겁니다. ก็คือพระเจ้านะครับให้โยเซฟไปแล้วก็ช่วยยูดาสนะครับเพื่อการประสูติของกุมารพระเยซูคริสต์เจ้าในวันเวลาของพระเจ้า 여러분은 하나님의 사람을 품으십시오. ก็เลยขอให้ทุกคนนะครับกอดนะครับคนของพระเจ้า 하나님이 쓰시는 사람을 품으십시오. และขอให้ทุกท่านนะครับกอดนะครับด้วยความรักของพระเจ้า 예수 คนที่พระเจ้ากำลังใช้อยู่ 예수의 사람을 품으십시오. แล้วขอให้กอดนะครับคนของพระเยซูคริสต์เจ้า 그런데 기가 막힌 일이 있습니다. แล้วก็นะครับมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น 너 예수 믿는다고 하면서 นะครับเชื่อในพระเยซูคริสต์ 하나님의 사람을 품지 못하고 시기하고 질투한다는 겁니다. นะครับเราก็บอกว่าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่เราก็มีความอิจฉาแล้วก็ไม่พร้อมที่จะเกิดนะครับคนที่พระเจ้ากำลังใช้ 예수님을 믿는다고 하면서 하나님이 쓰시는 사람, 하나님이 사랑하는 사람, 예수의 사람을 오히려 핍박하고 시기하고 질투하고 오히려 그가 안 되도록 꾀를 낸다는 겁니다. บางทีเราก็บอกว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่เราก็ไปข่มเหงคนที่พระเจ้ากำลังใช้คนแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ไปข่มเหงบ้างนะครับ 여러분은 하나님의 사람을 품을 수 있는 요셉과 같은 사람이 되기를 เพราะฉะนั้นขอให้คนทุกคนนะครับเป็นคนอย่างโยเซฟนะครับที่กอดด้วยความรักของพระเจ้าคนทุกคนที่พระเจ้ากำลังใช้อยู่ 자 그래서 창세기를 봐도 그렇잖아요. 한 부분적으로만 보는 것이 아니라นะครับ 전체를 볼 수 있어야 된다. ปฐมกันนะครับเราต้องมีมุมมองที่กว้างพอดีนะครับกว้างพอสมควร 그래서 성경을 읽을 때는 항상 큰 그림을 그릴 수 있어야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นเราก็ควรมีภาพนะครับที่ใหญ่พอสมควรนะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์ 예를 들어 보십시다. 또 สมมุตินะครับ 나와봐. 예를 들어 보세요. 자, 나를 쳐다봐야지. 내가 이렇게 얘 전체를 봤습니다. แล้วก็อาจารย์ 그러면 ก็มอง 내가 이 얘를 본이유. 전체를 봤을 때 얘가 누구인가를 알까요, 모를까요? อาจารย์ก็มองคนนั้นนะครับมันเรียบร้อยแล้ว 전체를 봐서 อาจารย์ 머리부터 ก็รู้ 발끝까지 ได้ว่า 전체를 건이 봤어요. 뱅크라이. 그러면 내가 인연이 누구인가를 알까요, 모를까요? อาจารย์ก็ดูผู้นี้นะครับตั้งแต่ศีรษะถึงเท้านะครับแล้วทำให้อาจารย์รู้ได้ว่าคนนี้เป็นใครอาจารย์ก็รู้ได้ไหมครับ 대답 좀 해봐요. 너무 조용하잖아. 아까 떠들지 그래. 말라고 했더니 네? 알까 모를까? ตอบด้วยนะครับ질문을 다시 한 번만 누가 질문을 다시 한번 한다고? 여기서. 이리 와봐. 내 귀를 이리 와 보세요. 귀를 뚫어줄게. 그대로 하셔요.
ก็มาสินะครับแล้วก็อาจารย์จะเอาหูออกมาเลย 아니 금방 얘기했는데 못 알아들었다며. เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ งงสำหรับคำถาม 질문이 정확하게 전달이 안 됐다고? 네. 그럼 돌아가 다시 한번 นั่ง 얘기해. อีกทีนะครับนั่งอีกที 내가 아짠, 내가 여기 한 사람을 눈으로 봅니다. กำลังดูนะครับ 내가 이 한 사람을 볼 때 전체를 봐요. กำลังดูนะครับทั้งหมดใช่ไหมครับเวลาดู 전체를 คน 보면 ดูทั้งหมด 이 사람이 내가 누구인가를 알까? 내가 알 수 있을까요? แล้ว 모를까요? ก็อาจารย์ก็สามารถรู้ได้ไหมครับ ว่าคนนี้เป็นใครไม่아니랍니다 성별만 알 수 있다고 야 이 사람들아 나는 얘가 누군지를 알아. ที่จริงแล้วก็อาจารย์ก็รู้จักเขามานะครับ 얘 이름은 เขามาก่อน 온유야. แล้วก็รู้จักชื่อของเขา 다시 물어볼게 다시. ก็ถามอีกรอบนะครับถามอีก 내가 รอบ 이 사람을 원래부터 알고 있어. อาจารย์ก็รู้จักเขามาก่อนนะครับ 너 저쪽에서 걸어봐. 저쪽에서 걸어와. ผมก็เพิ่งเข้าใจ 저쪽에서 걸을 때 เขาก็กำลังเดินมาใกล้อาจารย์ 내가 누구가 오는구나라고 알 수 있어요. แล้ว 없어요? ก็เขาก็เดินใกล้อาจารย์นะครับ อาจารย์ก็สามารถรู้ได้ไหมครับ ว่าคนนี้เป็นใคร알 수 있답니다. 루. 루. 그런데 뒤로 돌아봐. ข้อหันตัว 그런데 만약에 ถ้านะครับ 그런데 만약에 내가 이 사람을 보는데 อาจารย์ก็กำลังดู 여기만 봐. 앞으로 가봐. ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ 그러면 내가 ส่วน 얘가 ตรงนี้เท่านั้น 내가 그러면 내가 제가 누군지를 알까 อาจารย์ 모를까? ก็สามารถรู้ว่าเขาเป็นใครได้ไหมครับ알 수 있답니다. ส่วนบาเท่านั้นส่วนบาเท่านั้นนะครับส่วนบา 아니 ตรงนี้เท่านั้น 등짝만 보는데 내가 누군지 알고 써봐. นะครับดูส่วนบาหรือส่วนหลังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นใครได้ไหมครับไม่ได้모른답니다. 저기 이 쌤이 자, 이 세미나 끝나고 전부 다 병원에 가서 진단 한번 받아보세요. เซมินาครั้งนี้เสร็จแล้วก็ต้องทุกคนต้องไปหาหมอนะครับหมอ 여러분의 머리가 이상해. ทางจิตนะครับโรคจิต 자 여기 보세요 여기. มองอาจารย์มองหน้าอาจารย์ 이 얘기를 왜 하느냐면 นะครับเรื่องนี้อาจารย์ก็พูดเพราะว่า 성경도 창세기에서부터 요한계시록에 이르기까지 전체를 한눈에 볼 수 있어야 된다는 นะครับ 거예요. หมายความว่าเราต้องนะครับมีมุมมองที่ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์นะครับให้ครบนะครับต้องมีมุมมองตั้งแต่แรกถึงสุดท้ายนะค 예를 รับใน 들어서 ขณะเดียวกัน 야 나는 요한복음 3장 16절만 좋아해. 다 그래서 나오- 요한복음 3장 16절만 뚫어지게 ถ้าเราชอบ 쳐다 보면 안 ยอห์นบท 된다는 ที่ 거야. 3ข้อที่16เท่านั้นแล้วก็ดูนะครับข้อนี้เท่านั้นนะครับตลอดเวลา 이해하셨습니까? นะครับตอนนี้ก็ฟังเข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจ 그래서 성경을 읽을 때는 그렇잖아요. 창세기에서 요한계시록까지 큰 그림을 그릴 수 เรา 있어야 ต้องมี 된다는 ภาพ 겁니다. ที่นะครับกว้างใหญ่พอดีนะพอสมควรนะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์ตั้งแต่แรกถึงสุดท้าย 이해하셨어요? เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ 자 그러면 우리가 아까 창세기만 큰 그림을 그려봤어요. นะครับเมื่อกี้เราก็นะครับมันสร้างภาพเกี่ยวกับปฐมกาลเท่านั้น 출애굽기에 대한 큰 그림을 그려보죠. แล้วก็อพยพนะครับเป็นยังไงบ้างอพยพ 1장부터 ข้อที่ 1장부터 18장까지 1 ถึงข้อที่18นะครับ 1장부터 18장까지 출애굽 사건에 관한 เป็น 말씀이에요. เป็นเรื่องนะครับเหตุการณ์ที่นะครับชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ 그리고 19장부터 24장까지 모세가 시내산에서 하나님으로부터 언약을 받는 말씀이 แล้ว 나와요. 19ถึง24นะครับโมเสสก็ได้รับบัญญัติทั้งหมดนะครับบนภูเขาซีนาย 그리고 25장부터 40장까지 언약을 받은 이스라엘 백성들에게 하나님께서 명령을 แล้ว 합니다. ก็25ถึง40นะครับพระเจ้าบัญชาแก่โมเสสและประชาชนอิสราเอล 언약을 받은 이스라엘 백성들아
너희와 내가 촌차 함께 이스라엘. 살 집을 좀 만들어라라고 ชน 합니다. ชาติอิสราเอลได้รับธรรมบัญญัติจงสร้างบ้านสำหรับเราเถิดนะครับพระเจ้าบัญชากับพวกเขาอย่างนั้นนะครับ 하나님께서 이스라엘 백성들과 함께 살 집은 바로 ก็คือ 성막이라 이 บ้าน 말이에요. นะครับที่พระเจ้าบัญชาให้สร้างนะครับก็คือพระพลา 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 자, 그래서 25장부터 40장에 있는 말씀은 이제 성막에 관한 ก็เลย 말씀이에요. 25ถึง40นะครับเรื่องพระพลา 그래서 우리가 성경을 읽을 때 이런 큰 그림을 그려가면서 우리가 이 성경을 통해서 우리에게 하시고자 하시는 말씀이 무엇인가를 이해할 수 있어야 된다는 นะครับ 거예요. ก็เลยเราก็ควรมีนะครับภาพโครงสร้างนะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์แต่ละเล่มนะครับอพยพก็เป็นแบบนี้ 자, 사사기의 구주를 한번 보십시다. แล้วก็ผู้วินิจฉัยนะครับ 하나님께서 이스라엘 백성들을 출애굽시켰어요. แล้วพระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ใช่ไหมครับ 하나님께서 모세를 통해서 이스라엘 백성들을 광야 40년 동안 생활하게 ก็ 하셔요. คือนะครับให้โมเสสนำพวกเขาออกจากอียิปต์แล้วก็เดินทางในทินทุรกันดาร40 ปี 그리고 하나님은 여호수아를 통해서 가나안 땅을 แล้ว 정복시켜요. พระเจ้าใช้โยชูวนะครับในการยึดแผ่นดินคานาอันทั้งหมด 그리고 여호수아가 가나안 땅을 정복한 다음에 여호수아가 하나님으로부터 부름을 받아서 더 이상 이 세상 사람이 되지 않습니다. แล้วก็หลังจากโยชูวได้ยึดแผ่นดินคานาอันทั้งหมดแล้วนะครับโยชูวก็จากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้า 그리고 이때부터 어떤 시대가 แล้ว 펼쳐지느냐면 หลัง 사사 จากนั้น 시대가 นะครับก็คือ 펼쳐져요. เริ่มยุคของผู้วินิจฉัย 사사 시대가 ผู้วินิจฉัย 자 사무엘이라는 사람은 ซามูเอล 사사이면서 นะครับเขาเป็นผู้ 제사장이면서 วินิจฉัย 선지자의 기능을 แล้ว 가지고 ก็ 있었던 ปุโรหิตแล้วก็ 사람이에요. ผู้เผยพระชนะเขาก็มีบทบาท3อย่างนี้พร้อมกัน 사무엘은 선지자의 사명, 제사장의 사명, 선지자의 사명 모든 세 가지의 직분이 있었다 이 เลยซามูเอล 말입니다. ก็มีนะครับหน้าที่ของเขา3อย่างนี้พร้อมกันผู้วินิจฉัยปุโรหิตแล้วก็ผู้เผยพระชนะ 사무엘이 사사로서 제사장으로서 선지자로서 총 40년을 แล้ว 사역합니다. ก็ซามูเอลก็รับใช้พระเจ้าตลอด40 ปีนะครับด้วยบทบาท3อย่างนี้ 사무엘이 사역했던 이 40년의 시간을 빼고 사사 시대는 총 360년의 นะครับ 시간입니다. ถ้าเราก็ลบช่วง40 ปีของซามูเอลนะครับแล้วก็เหลือ360 ปีนะครับที่เราเรียกว่ายุคของผู้วินิจฉัยนะครับ360 ปี 여기까지 นะครับ 하셨습니까? เข้าใจอยู่ไหมครับ 자, 그럼 360년 동안 사사 시대 360년 동안 어떤 일이 แล้ว 벌어졌습니까? ก็ช่วง360 ปีนะครับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น 이스라엘 백성들이 하나님을 떠나서 타락합니다. ก็คือชนชาติอิสราเอลก็นะครับมันเสื่อมทรามแล้วก็ล้มเหลวนะครับทำบาปเยอะ 그러면 하나님은 타락한 이스라엘 백성들이 하나님을 찾도록 하나님께 부르짖도록 하나님께 돌아올 수 있도록 하나님께서 심판하셔요. แล้วพระเจ้าก็ลงโทษบ้างนะครับแล้วก็พิพากษาแล้วก็ให้เกิดโทษแล้วก็เพื่อพวกเขากลับใจใหม่ 이 심판은 완전히 멸망시키는 심판이 아니라 부분적인 심판입니다. แล้วการพิพากษาของพระเจ้าในครั้งนั้นนะครับไม่ใช่การพิพากษาให้พวกเขาไปนรกเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ก็คือ 다시 말하면 회초리와 같은 เป็นเหมือน 심판이라는 ไม้ 말이에요. ไม้ตีนะครับไม้ตีนะครับไม้ 그래서 미디안을 보내서 ก็เลยชานะครับทรงชาวมีเดียน 주변의 수많은 나라를 통해서 어렵게 แล้ว 만들어요. ก็พระเจ้าใช้ชนชาติทั้งหลายมาโจมตีนะครับชนชาติอิสราเอลนะครับเพื่อการเตือนใจของพวกเขาให้กลับใจใหม่ 그러면เมื่อนั้น 이때 이스라엘 백성들이 하나님을 찾게 됩니다. แล้วก็ชนชาติอิสราเอลก็เริ่มแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นนะครับกลับใจใหม่นะครับ 하나님 우리를 구원해 주세요. ขอพระเจ้าช่วยเราเถอะ 우리를 구원해 นะครับ 주세요. เมื่อชนชาติมาโจมตีเรา 우리를 구원해 ขอพระเจ้า 주세요. ช่วยเราเถอะ 이들이 회개할 때 ก็เลยพวกเขา 하나님은 갑자기 사사를 말. 보내셔요. แล้วพระเจ้าก็ส่งผู้วินิจฉัยให้พวกเขา 그리고 사사를 통해서 이스라엘을 괴롭혔던 적군들 이스라엘을 괴롭혔던 그 나라들을 하나님께서 선멸하십니다. แล้วพระเจ้าก็ใช้ผู้วินิจฉัยทั้งหลายนะครับในการโจมตีศัตรูของชนชาติอิสราเอล 그렇게 해서 회복을 시키셔요. แล้วพระเจ้าก็ฟื้นประเทศนะครับแผ่นดินคานาอันให้เป็นของพวกเขาอีกรอบ 회복이 되었으니까 평안할 거 아니에요. แล้วก็นะครับฟื้นทุกอย่างแล้วนะครับก็เลยชนชาติต้องมีสันติภาพอีกครั้งใช่ไหมครับ 평안이 찾아왔다 이 말이에요. สันติภาพของพระเจ้ามาถึงชนชาติอิสราเอล 평안이 찾아오니
เมื่อสันติภาพมา 이스라엘 ถึงแล้ว 백성들이 다시 타락하는 거야. เมื่อสันติภาพเริ่มมีนะครับพวกเขาก็เริ่มทำบาปมากขึ้นด้วย 타락한 이스라엘이 돌아올 수 있도록 하나님께서 회초리를 드세요. แล้วพระเจ้าก็นะครับใช้ไม้ตีนะไม้ตีใช่ไหมไม้ 그러니까 이들이 고통 속에서 하나님 앞에 부르짖어 회개해요. ก็เลยพวกเขาก็กลับใจใหม่อีกรอบนะครับ 하나님이 사사를 보내셔서 แล้วพระเจ้า 회복시켜 ใช้ 주셔요. ผู้วินิจฉัยอีกรอบนะครับแล้วก็ฟื้นแผ่นดินคานาอันให้เป็นของเขาอีกรอบนะครับ 평안이 찾아와요. แล้วสันติภาพก็กลับมาอีกที 평안이 찾아오니까 이것들이 또 타락을 해요. เมื่อสันติภาพมาถึงอีกรอบนะครับพวกเขาก็เริ่มทำบาปอีกรอบ 하나님이 เหมือนกัน 그래서 심판하셔요. แล้วพระเจ้าลงโทษอีกที 회개해요. แล้วพวกเขากลับใจใหม่ 사사를 แล้ว 보내요. ส่งผู้วินิจฉัย 찾아와요. สันติภาพก็เกิดขึ้นอีกรอบ 이렇게 360년 동안ครับ 이 사이클로 องค์เวียนแบบนี้ 반복되면서 นะครับที่ชั่วร้ายแบบนี้นะครับก็มันมีดำเนินตลอดเวลาตลอด360 ปีนั้น 이런 일들이 6번 정도 반복이 되는 거예요. ก็เลยอันนี้ก็ประมาณ6รอบนะครับทำแบบนี้6รอบ 이것이 사사기서의 구조라 이 말이에요. อันนี้เป็นโครงสร้างของพระธรรมผู้วินิจฉัยนะครับเป็นโครงสร้างองค์เวียนแบบนี้นะครับ 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 아멘. 이렇게 해야 아멘. 돼요. 아멘. 나는 지금 이것이 우시장인 줄 알았어요. ครับอาจารย์ก็เห็นว่าอันนี้ก็เป็นนะครับเป็นอะไรครับเป็นร้านขายวัวร้านขายควายนะครับเสียงเป็นอย่างนี้นะครับเสียงวัวนะครับเสียงวัวมือ 아니 이게 조금만 다른 얘기하면 그냥 다 자기 소리 해가지고 시간이 왜 참 อาจารย์พูด 재밌어. เล่นนิดเดียวนะครับทุกคนก็มันคุยต่อนะครับนานๆไปอาจารย์ก็รู้สึกว่าอย่างนั้น 다시 이제 성경으로 นะครับกับ 돌아갑시다. ที่พระคัมภีร์อีกรอบ 자 그러면 자 지금은 창세기의 구조, 출애굽기의 구조, เราก็ได้เรียนรู้นะครับโครงสร้าง 그림으로 ของ 그려줬어요. ปฐมกาลแล้วก็อพยพแล้วก็ผู้วินิจฉัยนะครับโครงสร้างนะครับ 그러면 우리가 한번 창세기에서부터 말라기까지 구약의 큰 그림을 한번 그려보십시오. แล้วขอให้เราสร้างภาพใหญ่นะครับเกี่ยวกับพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะครับตั้งแต่ปฐมกาลถึงมาราคีด้วยกัน 여러분 구약의 그림은 어떤 그림으로 되어 있느냐면 นะครับภาพใหญ่เกี่ยวกับพระคัมภีร์เดิมนะครับเป็นอย่างไรครับ 자 성경은 죄를 다뤄줘요. ความบาปเป็นหลัก 창세기에서부터 말라기까지 죄를 다뤄줘요. ตั้งแต่ปฐมกาลถึงมาราคีนะครับมีเรื่องบาปตลอดเวลา 자, 이 죄를 다뤄주는데 이 사람들이 죄를 범합니다. แล้วก็มนุษย์ทำบาปใช่ไหมมันทำบาป 죄를 범하기 때문에 하나님은 그 죄를 가만 놔두지 않습니다. แล้วพระเจ้าก็ไม่อยู่เฉยๆนะครับไม่ปล่อยพวกเขา 그 죄에 대해서 반드시 심판하신다는 ก็คือพระ 거예요. เจ้านะครับพิพากษานะครับลงโทษต่อความบาปนั้น 그래서 가인이 죄를 범할 때 하나님은 가인을 심판하셔서 하나님께서는 자 เพราะฉะนั้นคาอินนะครับเมื่อทำบาปแล้วพระเจ้าลงโทษเขา 밭을 갈아도 가시와 엉겅퀴를 내게 하셔요. แม้ว่านะครับวันเมล็ดพืชในไร่นาของเขามากมายนะครับแต่นะครับเกิดผลไม่ได้แล้วก็เกิดน้ำอย่างเดียว 노아 시대의 죄악이 관영해졌을 때 하나님은 심판하셔서 홍수로 แล้ว 쓸어버리셔요. สมัยโนอาห์นะครับก็มันความชั่วร้ายก็เต็มล้นทั่วแผ่นดินนะครับก็เลยพระเจ้าล้างแผ่นดินหมดเลย 소돔과 고모라 시대에 하나님께서 그 죄의 관영함을 보시고 불과 유황으로 완전히 แล้วก็เมือง 쓸어버리셔요. โซโดมแล้วก็โคโมรานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมันความชั่วร้ายเกิดขึ้นนะครับทั่วเมืองนะครับก็เลยพระเจ้าก็ให้เมืองนั้นถูกเผาผลาญ 그래서 구약의 구조를 보면 인간이 죄를 범하고 그 죄에 대해서 심판하시고 심판하신 후에는 반드시 무엇을 약속하시느냐면 회복과 구원을 약속하신다는 거예요. ก็เลยมนุษย์ทำบาปแล้วก็พระเจ้าพิพากษาลงโทษแล้วนะครับผลที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือนะครับการฟื้นนะครับจิตวิญญาณอีกครั้ง 그런데 심판하시기 전에 하나님께서는 모세 이후부터 심판하시기 전에 하나님은 선지자를 세우셔서 แล้วก่อนที่มีการพิพากษานะครับพระเจ้าก็ตั้งผู้เผยพระชนะนะครับ 회개할 수 있는 기회를 주시는 겁니다. เพื่อจะมอบโอกาสการกลับใจใหม่นะครับกับคนบาปทั้งหลาย 그럼에도 불구하고 이것들이 회개하지 않을 때 하나님은 심판하신다는 거예요. ก็คือนะครับเมื่อคนบาปไม่ฟัง
คำเตือนของผู้เผยพระชนะนะครับพระเจ้าลงโทษพิพากษาลงโทษ 그러나 심판 이후에는 그냥 심판으로 끝나는 것이 아니라 무엇 약속하셨다고요? แต่หลังจากการพิพากษานะครับพระเจ้าสัญญาอะไรครับ 회복과 구원을 ก็คือ 약속했다는 겁니다. การฟื้นจิตวิญญาณอีกรอบก็คือความรอดอีกรอบนะครับ 여러분 그런데 신기한 것은 바로 뭐냐면 이 회복과 구원을 약속하실 때 회복과 구원을 이루어 가시는 일에 하나님 혼자 일을 하시는 게 아니에요. แล้วนะครับเมื่อพระเจ้านะครับทำงานของพระเจ้าให้การฟื้นฟูหรือความรอดเกิดขึ้นนะครับพระเจ้าทำงานไฟเดียวไม่ใช่นะครับพระเจ้าทำงานกับใคร 천사만을 사용하시는 게 พ 아니에요. ระเจ้าก็ใช้บรรดาทูตสวรรค์เท่านั้นก็ไม่ใช่ 구원과 회복을 위해서 하나님이 누구를 사용하시겠습니까? เพื่อความรอดและการฟื้นฟูจิตวิญญาณอีกรอบนะครับพระเจ้าใช้ใครครับ 누구를 사용하시겠어요? พระเจ้าจะใช้ใครเพื่อ 누구를 ความรอด 사용하시겠어요? ให้เกิดขึ้น การฟื้นฟูจิตวิญญาณเกิดขึ้นเยซูนิม 하나님의 사람을 사용하셔요. พระเจ้าใช้คนของพระเจ้า 누구를 사용하셔? พระเจ้าใช้ใครครับ 하나님의 사람을 사용하셔요. พระเจ้าใช้คนของพระองค์ 자, 그래서 우리가 여기서 한 가지 발견할 수 있는 것이 바로 เพ 뭐냐면 ราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็น 회복과 구원을 위해서 하나님은 심판하신 다음에 반드시 기록하고 있는 내용이 있어요. 빼놓지 않고 기록하는 내용이 있어요. เมื่อพระเจ้านะครับฟื้นจิตวิญญาณของคนบาปทั้งหลายความรอดก็เกิดขึ้นแล้วพระเจ้านะครับให้มีการบันทึกเรื่องหนึ่งอย่างชัดเจน 여러분에게 물어보면 대답을 못하는 무식함이 드러나기 때문에 물어보지 않을 ถ้า 겁니다. อาจารย์ถามก็คาดว่าไม่มีสักคนที่สามารถตอบได้ก็เลยไม่ถามครับ 반드시 심판 이후에 구약의 구조를 보면 ก็คือโครงสร้างของพันธสัญญาเดิม 인간이 죄를 범하고 มนุษย์ทำบาป 죄악이 관영해 갈 때 하나님이 แล้ว 심판하시고 ก็เมื่อทำบาปมันมีมากขึ้นนะครับเต็มล้นนะครับการพิพากษาเกิดขึ้น 심판하셨지만 하나님은 회복과 구원을 약속하셔요. พระเจ้าลงโทษแล้วก็พระเจ้าสัญญาการฟื้นฟูจิตวิญญาณหรือความรอดอี 이 กรอบ 회복과 구원을 이루시기 위해서 심판 이후에 반드시 심판 때마다 등장하는 어떤 한 성경에 대한 내용이 있다 이 말이에요. นะครับก็มีนะครับเรื่องหนึ่งนะครับอย่างสม่ำเสมอระหว่างการพิพากษาและการฟื้นจิตวิญญาณอีกรอบนะครับ 안 물어본다고 했지만 물어볼게요. อาจารย์ก็เมื่อกี้บอกว่าไม่ถามแต่อยากจะถามครับ 대답을 못하는 여러분의 무식을 즐기고 싶습니다. นะครับอยากจะมีความชื่นชมยินดีในการไม่สามารถตอบของนักศึกษาที่นี่ 심판 이후에 나오는 내용이 뭐겠어요? นะครับหลังจากการพิพากษานะครับมีเรื่องอะไรที่พระเจ้าให้บันทึกไว้เรื่องอะไร 대답 못할 줄 알았어요. ก็อาจารย์ก็คาดแล้วนะครับมันถูกแล้ว 여러분의 무식에 경의를 표합니다. นะครับมันให้เกียรติกับนะครับความไม่รู้ของท่าน 나는 여러분이 무식한 게 너무 좋아요. เขาจะก็มีนะครับความสุขมากๆที่นักศึกษาไม่สามารถตอบได้ตอนนี้ 심판 후에 나오는 내용이 뭐예요? หลังจากการพิพากษานะครับมีเรื่องอะไรนะครับที่พระเจ้าให้บันทึกไว้เยรูซาเล็ม회복 이야, 오늘부터 별명이 무식이에요. นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับอาจารย์จะเรียกว่าคนบ้าคนงง 자, 여기 보십시다. 여기 보세요. 심판 이후에 나오는 내용이 있는데 그 내용은 바로 족보입니다. หลังจากการพิพากษานะครับก็มีเรื่องลำดับพงศ์พันธุ์นะครับ 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 아담이 죄를 범했어요. อาดัมก็ทำบาปใช่ไหมครับ 하나님은 아담을 심판하셨어요. แล้วพระเจ้าลงโทษอาดัม 에덴 동산에서 ก็คือ 쫓겨났어요. ขับไล่อาดัม 그 จากสวนเอเดน 사건을 기록한 후에 그 뒤에 나오는 것이 족보의 내용이 나와요. หลังจากนั้นนะครับมีเรื่องลำดับนะครับ 그래서 ของ 셋의 족보가 나와요. ลำดับ 아담 이후의 족보, 셋. 아담 이후의 족보가 나와요. นะครับลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม 하나님이 자 바벨론 탑을 건설한 그 바벨론 탑을 건설했을 때 하나님은 그 사람들을 심판하셔요. พระเจ้านะครับลงโทษนะครับพวกคนที่สร้างหอบาเบลนะครับลงโทษ 바벨론을 무너뜨리셨어요. พระเจ้านะครับ 언어를 ทำให้หอบาเบล 혼잡케 พัง 하셨어요. ลงเสีย
แล้วก็ทำให้ภาษาแตกแยกกัน 그리고 그들을 แล้ว 흩어버리셨어요. ก็ให้พวกเขากระจายไปทั่วแผ่นดิน 하나님의 심판이에요. นะครับอันนี้เป็นการลงโทษของพระเจ้า 그런데 그 심판으로 끝난 것이 아니라 하나님께서 그들을 회복하고 구원하시기 위한 사인으로 그 뒤에 족보가 나와요. แต่พระเจ้านะครับปรารถนาให้พวกเขานะครับได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณอีกรอบแต่ก่อนเรื่องนั้นนะครับก็มีเรื่องลำดับพงศ์พันธ์ของมนุษย์ 바벨탑의 사건 이후에 노아 홍수가 나와요. นะครับหลังจากเรื่องแห่งการพบอาเบลนะครับมีเรื่องของ 하나님 โนอาห์นะครับ 노아 홍수의 사건이 끝난 다음에 반드시 기록되는 내용이 뭐겠어요? นะครับพระเจ้าลงโทษน้ำท่วมเกิดขึ้นแล้วมีเรื่องอะไรนะครับที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ 족보라 이 말이에요. ก็คือเรื่องลำดับของ 하나님께서 เชื้อสาย 하나님께서 말라기 시대 이스라엘 백성들을 심판하셔요. พระเจ้านะครับลงโทษนะครับชนชาติอิสราเอลในสมัยของมาลาคี 그들에게 아무리 말해도 그들이 회개하지 않아요. แม้ว่าพระเจ้านะครับมันเตือนใจของพวกเขาหลายครั้ง 오히려 하나님을 พวกเขาก็ 도전하고 ไม่กลับใจเลย 오히려 하나님을 도전하고 แต่พวกเขา 대적해요. ก็นะครับมันต่อต้านพระเจ้ามากขึ้นทุกวันเท่านั้น 그래서 하나님은 400년 동안 침묵이라는 방법으로 ก็ 심판하셔요. เลยพระเจ้านะครับลงโทษแบบไหนครับแบบที่พระเจ้าเงียบไม่สื่อสารกับพวกเขาตลอด400 ปี 그리고 그 뒤에 기록된 것이 마태복음 1장에 족보가 나오는 นะ 거예요. ครับหลังจากนั้นนะครับในมัทธิวบทที่1นะครับเรื่องลำดับพงศ์พันธ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า 그러면 왜 심판 이후에 항상 족보를 기록하셨을까라는 ทำ 건데 ไมเรื่องลำดับพงศ์พันธ์ของเชื้อสายของมนุษย์นะครับหลังจากการพิพากษาการลงโทษ แล้วก็มีเรื่องลำดับพงศ์พันธ์ทำไม 궁금하지 않으셔요? อยากรู้ไหมครับ 지금은 말할 수 없어요. นะครับตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ยอมตอบไม่ยอมพูด 지금은 요한계시록을 해야 돼요. เพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังเรียนพระธรรมวิวรณ์อยู่นะครับ 언젠가는 다시 와서 말씀을 แต่ 드릴게요. โอกาสหน้านะครับจะมาสอนเรื่องนะครับพระคัมภีร์ส่วนนี้ด้วย 혹시 저 한국에서 고대원이라는 사람이 임성근 목사님과 함께 와서 집회를 한다거든 열리를 제쳐놓고 오시라는 거예요. ถ้านะครับได้ยินข่าวว่าอาจารย์โคกับอาจารย์ลิมมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็วางภาระทุกอย่างไว้นะครับแล้วก็ตั้งใจมาเรียนนะครับตอนนั้น 아멘 안 하는 정신없는 사람은 누굽니까? ที่ไม่บอกว่าอาเมนนะครับมันกำลังคิดอะไรอยู่ครับ 근데 여러분이 다음에 올 때는 여기가 꽉 차게 왔으면 แต่โอกาสหน้า 좋겠어요. นะครับหวังว่านะครับให้ผู้ที่มาเรียนนะครับมันเต็มที่นั่งเลยนะครับเต็มที่นั่ง 여러분 지금 이 집회를 하는데 우리 교회가 아무리 많이 돈이 들어도 상관없어요. นะครับแม้ว่านะครับเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับเตรียมงานเสวนาครั้งนี้นะครับมากเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ไม่ 여러분 하나가 하나님의 말씀을 바로 알고 예수를 제대로 믿어서 여러분을 통해서 복음의 역사가 증거가 되고 전파되면 그것 하나로 พวก 만족합니다. เราใช้สักหนึ่งคนนะครับได้ฟื้นจิตวิญญาณอีกรอบหนึ่งแล้วก็รับใช้พระเจ้าตามพระทัยของพระเจ้านะครับอันนี้เป็นงานของพระเจ้าสำเร็จแล้ว 다음에 혹시 유관영 선교사님을 통해서 고대원 목사님과 함께 우리 임성근 목사님이 세미나를 한다고 하거든 열일 제쳐놓고 오셔요. ทุกคนนะครับถ้าได้ยินข่าวว่าอาจารย์ลิวเปิดงานเสวนาโดยเชิญนะครับอาจารย์โคกับอาจารย์ลิมนะครับทุกคนก็วางภาระทุกอย่างแล้วก็รีบมาเรียนนะครับ 그때 이 부분을 자세하게 정확하게 다시 ตอนนั้นนะครับอาจารย์จะอธิบายเรื่องนี้นะครับให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับเรื่องโครงสร้างของพระคัมภีร์ 나도 뭘 남겨놔야지. นะครับอาจารย์ก็ต้องเหลือบางสิ่งบางอย่างนะครับให้มีความสนใจนะครับต่อไป 지금 이 얘기를 ถ้า 안 อาจารย์ก็ 하는 이유는 สอนทั้งหมดแล้วนะครับ 지금 낚싯밥을 던진 거예요. อันนี้นะครับเหมือนนะครับกำลังตกปลา 나중에 낚싯밥 물러 오라고. ก็เลยแล้วก็ตกเหยื่อนะครับแล้วก็ทุกคนก็ปลานะครับแล้วก็กัดเหยื่อนะครับกัดเหยื่อ 여러분을 또 하나 궁금하게 만들게요. แล้วก็อยากจะให้ความสนใจมากขึ้นกับทุกคน 창세기에 보면 가인의 족보가 나와요. นะครับในปฐมกาลนะครับมีลำดับพงศ์พันธ์ของคาอิน 또 셋의 족보가 나와요. แล้วลำดับพงศ์พันธ์ของเสธ 근데 셋의 족보와 가인의 족보에 차이가 있습니다. แล้วมีความแตกต่างกันระหว่างลำดับพงศ์พันธ์ของคาอินกับเสธนะครับ 가인의 족보는 그 후손들이 몇 년까지 살았다고 하는 나이가 없어요. ลำดับพงศ์พันธ์ของคาอินนะครับ
นะครับไม่ได้ระบุอายุเท่าไหร่นะครับถึงเสียชีวิตไม่มีสักคนในลำดับพงศ์พันธุ์ของคาอิน 셋의 후손에는 몇 살까지 향수하다가 몇 살까지 죽었다라는 말이 แล้ว 나와요. ทุกคนในลำดับพงศ์พันธุ์ของเสร็จนะครับพระคัมภีร์ระบุว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็เขาก็จากโลกนี้ไป 이유가 อยู่กับพระ 뭘까요? เจ้านะครับ 우리 무식한 언니 เนี่ยพี่แล้วก็น้องนะครับ언니 언니 동생 เนี่ย 무식한 동생인지 똑똑한 동생인지 นะ 모르겠는데 ครับน้องสาวก็ฉลาดกว่าพี่ 그 หรือ 이유가 뭘까요? ไม่ฉลาดนะครับแต่อาจาร 싸우면 ย์ก็ 누가 이겨? ถ้าทะเลาะกันใครชนะครับพี่ชนะ 그럴 것 같아. อาจารย์ก็คาดว่าอย่างนั้นนะครับ 가인의 족보에는 나이가 나오지 않고 셋의 족보만 나이가 나오는 이유가 뭐겠어요? ทำไมนะครับในลำดับพงศ์พันธุ์ของคาอินนะครับไม่ได้ระบุอายุของคนนะครับแต่ในลำดับพงศ์พันธุ์ของเสร็จนะครับระบุอายุคนนะครับอายุคนนะครับของคาอินทำไม 눈을 동그랗게 틀면 아로치나 모르겠네. 그 이유에 대해서 말씀을 드리겠습니다. แล้วก็อาจารย์ก็กำลังจะสอนเรื่องนี้นะครับ 그러나 지금 말씀드리지 않습니다. แต่ไม่สอนตอนนี้นะครับ 다음에 오십시오. โอกาสหน้านะครับอาจารย์จะอธิบายนะครับถึงสาเหตุในการ 다음 기회에 오셔서 가르쳐 주시면 자기도 그때 대답하겠다. 예. 아 그때 대답한다고? 알고 있는데 지금 대답 안 는다는겨? ปรากฏว่าตอนนี้รู้อยู่แล้วแล้วก็จะตอบในคราวหน้าใช่ไหม같다고 합니다. 알고 있는데 대답 안. 다음에 또 안 오실까봐 다음에 대답합니다. 자 지금까지 이 얘기를 한 이유가 있습니다. นะครับเรื่องเหล่านี้นะครับถึงเวลานี้ 그러면 요한계시록도 พระธรรมวิวรณ์นะครับพระธรรมวิวรณ์ 우리가 큰 그림을 그릴 수 있어야 แล้วก็ 된다는 ควร 거예요. มีภาพที่ใหญ่พอสมควรนะครับเกี่ยวกับวิวรณ์ 우리가 요한계시록에 대한 큰 그림을 그리지 못하면 ถ้าไม่มีภาพใหญ่นะครับแบบนี้ 요한계시록이 굉장히 어렵고 요한계시록에 대해서 상당한 오해를 เรา 가져온다는 ก็ 겁니다. เข้าใจวิวรณ์ยากนะครับแล้วก็มีความเข้าใจที่ผิดบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง 자, 이 요한계시록은 시간적인 개념으로 기록이 되었을까요? 아니면 의미적인 자 시간적인 관점이라고 합시다. 개념이 아니라 시간적인 관점으로 기록이 되었을까요? 의미적인 관점으로 기록되었을까요? แล้วพระธรรมวิวรณ์นะครับถูกเขียนถูกบันทึกไว้โดยมุมมองทางเวลาหรือมุมมองทางความหมาย 다시 말하면 요한계시록은 시간적인 순서에 따라서 기록되었을까요? 아니면 그 의미에 따라서 기록이 หมายความ 되었을까요? ว่าพระธรรมวิวรณ์นะครับถูกบันทึกไว้โดยลำดับเวลาของประวัติศาสตร์หรือนะครับถูกบันทึกโดยมุมมองตามความหมายนะครับที่ซาบซึ้งมากขึ้นอย่างนี้ 요한계시록은 시간적인 관점으로 기록된 것이 아니라 의미적인 배열로 기록된 พระ 겁니다. ธรรมวิวรณ์นะครับได้รับการบันทึกตามมุมมองทางความหมาย 그래서 요한계시록을 우리가 시간적인 순서로 이해를 하면 큰 함정에 빠진다는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นถ้าเรานะครับอ่านแล้วก็นะครับเข้าใจตามมุมมองทางเวลาประวัติศาสตร์นะครับเราก็เข้าใจผิดได้ง่าย 이단들이 요한계시록을 시간적인 배열로 이해를 해서 가르치기 때문에 요한계시록이 상당히 많이 어그러졌습니다. แล้วก็กลุ่มเทียมเทศหลายกลุ่มนะครับใช้มุมมองทางเวลาประวัติศาสตร์ในการตีความหมายของพระธรรมวิวรณ์ 요한계시록의 내용이 상당히 틀어져 있다는 นะครับ 겁니다. เขาบิดเบียนนะครับความหมายของพระธรรมวิวรณ์อย่างมากเลย 자, 그러면 이 ถ้าเราใช้มุมมองแบบนี้ 요한계시록에 대해서 우리가 한번 그 큰 그림 한번 구주를 한번 นะครับ 그려보시겠습니다. เราจะสร้างภาพนะครับเกี่ยวกับวิวรณ์ยังไง 자, 첫째 요한계시록은 ข้อที่หนึ่งครับประกา 첫째 รที่หนึ่ง 요한계시록은 1장의 말씀에서 서른 부분을 다룹니다. นะครับบทที่หนึ่งนะครับก็เป็นคำนำนะครับคำนำบทน 4장과 8절에서 엊그제 월요일날 말씀드렸어요. 4장과 8절에서 삼위일체 하나님에 대해서 나옵니다. ำแล้วข้อที่4ถึงข้อที่8นะครับเป็น
เรื่องตรีเอกานุภาพของพระเจ้า 그리고 마지막 절까지 여기 요한계시록 1장의 마지막 절까지 모든 복음의 역사를 그리고 핍박받고 있는 그리스도인들을 예수님께서 끝까지 책임져 주셔서 그 믿음을 완성하실 예수님이 누구인가에 대해서 말씀하고 แล้ว 있어요. ข้อที่5ถึงข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องพระเยซูคริสต์ผู้ที่นะครับช่วยนะครับคริสตจักรทั้งหลายที่ตั้งใจรักษาความเชื่อนะครับจนกว่าจะสิ้นชีวิตนะครับ 여러분과 함께 오늘 오전까지 지금 1장의 서론 부분을 살펴본 겁니다. ก็เลยช่วงเช้าวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนวิวรณ์บทที่1เท่านั้นนะครับบท 원래 제 생각에는 이 서론 1장의 서론 부분을 월요일 날 두 타임 할 때 다 끝내려고 했습니다. ที่จริงแล้วก็วันจันทร์ที่แล้วนะอาจารย์ก็ตั้งใจสอนวิวรณ์บทที่1ให้เสร็จในวันนั้น 근데 오늘 오전에 끝낸 것입니다. แต่ได้เสร็จนะครับช่วงเช้าวันนี้ 그래서 이번에 이 세미나를 통해서 큰 그림을 그려주고 가려고 했었는데 큰 그림을 그려주는 일에 있어서 반밖에 그려주지 ก็เลย 못합니다. อาจารย์ก็อยากจะสร้างภาพนะครับใหญ่ที่นะครับมันเรียบร้อยของวิวรณ์นะครับแต่เสวนาครั้งนี้นะครับอยากจะสร้างก็ได้สร้างภาพครึ่งหนึ่งเท่านั้น 그래서 이번 요한계시록의 큰 그림을 다 그린 다음에 안 오려고 했었는데 그 큰 그림을 다 못 그려줘서 다음에 와서 그 뒷부분까지 그려서 완성시키려고 ก็ได้ 합니다. สร้างภาพครึ่งหนึ่งเท่านั้นก็เลยโอกาสหน้านะครับต้องมานะครับสร้างภาพอีกครึ่งหนึ่งนะครับให้ทุกคนให้ครบ 이거는 다음에 혹시 우리 유관영 성교사님이 고대원 목사가 저 임성근 목사님과 함께 태국에 온다고 하는 태국에 와서 세미나 한다고 하거든 열리를 제쳐놓고 오시라는 ก็ 거예요. เลยนะครับมันโฆษณาอีกรอบนึงนะครับก็ถ้าอาจารย์ลิวนะครับมันประชาสัมพันธ์เข้ามาเชิญอาจารย์โคกับอาจารย์ลินมาสอนอีกครั้งนะครับทุกคนก็วางภาระทุกอย่างนะครับแล้วก็รีบมาเรียน 내일까지 들려질 말씀은 요한계시록의 기초입니다. นะครับถึงพรุ่งนี้นะครับเราจะสร้างพื้นฐานของวิวรณ์เท่านั้นนะครับ 다음에 와서 들을 말씀은 아주 중요한 말씀들이에요. แล้วโอกาสหน้านะครับมีคำสอนที่สำคัญเกี่ยวกับวิวรณ์นะครับมากกว่าครั้งนี้ 그런데 여러분 혼자 오지 마세요. แต่อย่ามาคนเดียวนะครับอย่ามาคนเดียว 저 뒤에까지 꽉 차게 แล้วก็พา 꽉 คน 차서 อื่นนะครับ 모든 사람들이 말씀을 들을 수 있도록 ให้ 합시다. เต็มที่นั่งนะครับให้ทุกคนที่มานะครับเรียนสิ่งสำคัญของวิวรณ์ 자, 데리고 올 사람만 한번 손들어 보셔요. ใครบ้างนะครับที่นะครับมาเสวนาคราวหน้าแล้วก็พาเพื่อนมาให้เต็มที่นั่งที่นี่นะครับยกมือครับ 왜 여기는 또 부부티 안 입었어? 커플티 왜 안 입었어? แต่ทำไมวันนี้ไม่ใส่เสื้อคู่นะครับ 시계 받았다 이 말이요? 아, 네, 안에 입었어? อ่า 난 시계 받아서 난 벗어 제낀 줄 ครับ 알았네. เข้าใจผิดว่าไม่ได้ใส่เสื้อคู่เพราะได้รับกุญแจของขวัญแล้ว 자, 1장은 서른 부분입니다. บทที่1นะครับเป็นบทนำนะครับบทนำของ 자, วิวร 두 ณ์ 번째 그리고 2장과 3장은 소아시아 7 교회에 관한 얘기예요. แล้วข้อที่2นะครับก็คือบทที่2ถึง3ก็คือเป็นเรื่องคริสตจักร7 자, แห่ง 혹시 이 소아시아 7 교회의 순서를 아는 사람 손들어 มี 보세요. ใครสามารถนะครับบอกชื่อของคริสตจักรทั้ง7คริสตจักรได้ไหมครับ 통 들고 와. 전부 다 다 람답. 들고 와. 손 들어 보세요. 우리 여기 มือ 여기 나와서 นะครับ 나와서 มาด้านหน้าแล้วก็ 만약에 앉아서 말하면 컨닝 할까 봐. 아니 너 왜 거기로 가 이쪽으로 와 이놈아. 자 소아시아 7개 쭉 얘기해 โอ 보세요. เคบอกชื่อของคริสตจักรทั้ง7นะครับ 에베소, 서머나, 버가모, 두아디라, 사데, 빌라델비아, 라우디게아. 오, โอ้ 하나만 줘, 하나만. ให้ชิ้นเดียว 네가 줘, 네가. 아니 여기는 왜 나왔대? 부르지도 않았는데 แล้วก็มา 그냥 나오셔요, 그냥. 아. 참 여기는 부르지도 않았는데 나오는 거 보니까 너무 좋습니다. อาจารย์ก็ไม่ได้เรียกแต่ก็มาเองครับก็เลยมา 우리 교회 성도는 마, 가, 마. 이쪽으로 오세요, 이쪽으로. 우리 교회 성도는 불러도 안 나와요. บางทีนะครับมันเรียกก็มัน
ไม่มาก็มีเยอะนะครับในคริสตจักรเกาหลีก็เหมือนกัน เรียกแต่ไม่มา 내가 미치고 환장하고 있어요. บางทีนะครับมันนะครับทนไม่ไหวจริง 안 불러도 나와서 ๆ แต่ 감사합니다. ขอบคุณนะครับไม่ว่าไม่เรียกนะครับแต่มาเองขอบคุณมาก 우리 대한민국에서는 안 불러도 나오는 사람을 여기서는 그런 표현이 통하나 모르겠는데 푼수라고 그래요. ที่เกาหลีนะครับเรียกว่าคนที่ไม่ได้ถูกเรียกแต่มาเองนะครับเป็นคนนะครับไม่ปกติ คนพิเศษ 그런데 하나님 앞에서는 때로는 푼수가 먹혀요. แต่คนทำพิเศษแบบนี้นะครับเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับพอพระทัย 이리 나와봐. 여기 거기 두 번째 빨리. 거기 너 당신 여기 거기 그래. 응, 이렇게 나와봐. 내가 이 집회 올 때마다 우리 이 성도님에게 느끼는 게 있습니다. ผมก็มาอาจารย์ก็มาทุกครั้งแล้วก็ได้มีความรู้สึกนะครับในทุกครั้งที่เห็นอาจารย์ชนะไป 굉장히 푼수라는 거예요. นะครับเป็นคนที่นะครับพิเศษมากจริง 굉장히 푼수니까 많이 챙겨가잖아요. ๆนะครับก็เลยนะครับได้รับของขวัญเยอะจริงๆด้วย 라면도 챙겨가고 มาเกาหลีด้วย 시계도 챙겨가고 นาฬิกาด้วย 지난번에도 많이 챙겨갔지. ครั้งก่อนก็ได้หลายนะ 그래서 때로는 하나님 앞에 푼수가 통하더라는 거예요. แต่บางทีนะครับคนที่ทำมีหัวใจพิเศษแบบนี้นะครับทำให้พระเจ้าชื่นพระทัยมากจุงด้วยนะครับ 들어가세요. กลับไป 응? 자, 7교회 여기 쳐다보고 บอก ชื่อ 7교회 ชื่อของคริสตจักรทั้ง7นะครับอีกรอบนะครับได้ไหม 네. 이렇게 했어요? 네, 했습니다. 예, 순서는 다르지만 이게 하나 갖다 줘. 자, 여기 소아시아 7교회에 관해서 말씀하고 อันนี้ 있습니다. คริสตจักรทั้ง7นะครับเรื่องคริสตจักรทั้ง7 근데 이 사실 순서는 중요하진 않습니다. แต่ลำดับของคริสตจักรนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ 순서가 왜 중요하지 않은가에 대해서는 내일 오전에 말씀을 드릴게요. นะครับเรื่องลำดับนะครับของคริสตจักรนี้ก็มีความใหม่นะครับเช้าพรุ่งนี้จะอธิบายนะครับเรื่องนี้ 자, 그런데 대한민국에서는 이 순서를 헤이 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 자, 그런데 대한민국에서는 ที่เกาหลี 이 순서를 굉장히 중요시 여깁니다. นะครับให้ความสำคัญกับลำดับของคริสตจักรทั้ง7นี้นะครับที่เกาหลี 그 사람들을 세대주의자라고 그래요. นะครับพวกเขาเราเรียกว่านะครับเป็นนะครับมันเป็นลัทธินิยมลำดับเวลาของประวัติศาสตร์ 여기 세대주의자 있어요. 태국에도 세대주의자들. 낙합. 성경을 세대주의자로 해석하는 사람 있어요. 네 있습니다. 이것을 세대주의자라고 และ 그래요. เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ความหมายตามลำดับประวัติศาสตร์นะครับ 자, 저 소아시아 7개의 그 순서는 중요하지 않다고 했습니다. แต่ลำดับของคริสตจักรทั้ง7นี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ 그 이유는เพราะว่า 이 성경은 박한피. 시간적인 배열로 기록된 것이 아니라 의미적인 배열로 พระ 기록되었기 คัมภีร์ 때문에 วิวรณ์นะครับถูกบันทึกไว้ตามมุมมองทางความหมายนะครับไม่ได้ถูกบันทึกตามมุมมองตามเวลาประวัติศาสตร์ 이해하셨습니까? เข้าใจไหมครับ 자, 그러면 보세요. 중요한 누구십니까? 내용입니다. 세 번째 แล้วก็ประการ 어떤 ที่ 구절로 되어 있느냐면 세 번째 4장과 5장에서 3บทที่ 나오는 4ถึงบทที่ 내용 여기에 하늘에서 천상에서 드려지는 예배에 5นะครับ 관해서 เป็นเรื่องการน 말씀하고 มัสการบนสวรรค์ 자, 그런데 여기 이 2장과 3장에 있는 말씀은 시간적인 배열로 기록된 게 아닙니다. แล้วก็นะครับประการที่2กับที่3นะครับเป็นเรียงตามนะครับลำดับเวลาไม่นะครับไม่ 소아시아 7교회에서 이 핍박받고 있는 그리스도인들의 핍박이 다 끝난 다음에 저 천국에서 예배가 드려지는 장면이 연출이 된 것이 아니에요. หมายความว่านะครับในช่วงเวลาที่คริสตจักรทั้ง7อยู่ในการข่มเหงนะครับแล้วก็บนสวรรค์ก็กำลังมีการนมัสการในขณะที่มีการข่มเหงนั้นก็ไม่ใช่เป็นความหมายแบบนั้นนะครับ 자, 그러면
저 사건은 어떤 사건인가를 보십시다. แล้วอันนี้เป็นความหมายอะไรนะครับ 저 온유 나와봐. 혜자도 나와봐. 자, 잘 보셔. 이쪽으로 가운데로 와봐. 얘는 소아시아 7교회예요. อันนี้เป็นคริสตจักร 이리 ทั้ง 와봐. 7 뒤에 혜지 뒤로 와봐. 소아시아 7교회예요. คริสตจักรทั้ง 지금 7 2장과 3장의 말씀이에요. แล้วก็บทที่2บทที่ 여기는 3นะครับ 4장과 5장의 แล้ว 말씀이에요. ก็ผู้นี้หมายถึงบทที่3กับ4ของวิวรณ์ 2장, 3장, 4กับ5 4장, 5장의 말씀은 시간적인 순서의 배열로 되어 온 것이 아니에요. 2กับ3นะครับแล้วก็บทที่4กับ5นะครับเรียงตามลำดับเวลาไม่ใช่นะครับ 지금 이 사건은 동시에 벌어지는 อันนี้นะครับ 사건이에요. เป็นช่วงเดียวกันนะครับเป็นคณะเดียวกัน 이 사건이 하나에서는 자, 이 사건은 하나는 땅에서 벌어지는 사건이요. เหตุการณ์หนึ่งก็เกิด 한 ขึ้นใน 사건은 แผ่นดิน 하늘에서 เบื้องล่าง 벌어지는 사건이에요. แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งก็กำลังเกิดขึ้นในเบื้องบนนะครับเบื้องบน 똑같은 사건인데 똑같은 사건. 자, 이 사건은 똑같은 시간 같은 시간 안에서 벌어지는 เป็น 사건이라 이 การ 말이에요. เป็นเหตุการณ์ทั้งสองนะครับมันเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันนะครับ 근데 เป็นคณะเดียว 장소는 กัน 다른 거예요. แต่ที่เกิดขึ้นก็ 자, แตกต่างกัน 그러면 똑같은 시간에 땅에서는 어떤 일이 벌어져요? 소아시아 아까 7교회에서 어떤 일이 벌어져요? แผ่นดินเบื้องล่างนะครับที่มีคริสตจักรทั้ง7นะครับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่นะครับ 핍박받는 ก็คือ 일이 การข่ม 벌어지고 เหงกำลังเกิดขึ้น 순교의 ใน 일이 แผ่นดินเบื้อง 벌어지고 ล่างแล้วก็คริสเตียนก็ถูกฆ่า หลายคน 황제에 의해서 도미티아누스 황제에 의해서 잔인한 이 กษัตริย์ 도미티아누스 성도들을 향한 잔인한 핍박이นะครับ 계속 진행되는 ก็ 거예요. กำลังมีการข่มเหงอย่างมากมายทุกๆวันนะครับ 그런데 그와 동시에 네, 가나디오간. 하늘에서는 บื้องบน 하나님을 예배하는 사건이 벌어지는 ก็ 거예요. เหตุการณ์การนมัสการบนสวรรค์ก็เกิดขึ้นในเบื้องบน 지금 이 세상에서 성도들이 받고 있다고 해서 하늘에서 예배가 중단이 되는 게 아니에요. นะครับในช่วงที่นะครับมีการข่มเหงในเบื้องล่าง 지금 นะครับการนมัสการ 이 세상 เบื้องบนก็หยุดไปก็ไม่ใช่เป็นความหมายอย่างนั้น 지금 이 세상에서 성도들이 순교하고 있다고 해서 네, 하늘에서 중앙티. 예배가 중단이 되는 게 คริสเตียน 아니라는 กำลัง 거예요. ถูกฆ่าถูกข่มเหงอย่างมากมายทำให้การนมัสการเบื้องบนหยุดไปไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ 땅에서는 네, 성도들이 방. 핍박을 받고 คริสเตียนก็ถูกข่มเหง 고난을 당하고 นะครับมีความทรมานมากมาย 견딜 수 없는 고통 중에 죽어가면서 นะครับ 순교를 กำลังจะ 당할지라도 ถูกฆ่านะครับอย่างทรมานมากมาย 하늘에서는 어떤 일이 벌어지느냐 แต่ในขณะเดียวกันนะช่วงเดียวกันเบื้องบนก็มีอะไรเกิดขึ้น 계속해서 예배가 중단이 되지 않고 하나님을 향한 성부 성자 성령을 하나님을 향한 예배가 이루어진다는 ก็มีการน 거예요. มัสการต่อพระเจ้านะครับมันเกิดขึ้นนะครับเบื้องบนอย่างสม่ำเสมอ 그럼 ใน 여기서 ช่วงนั้น 말하는 내용이 뭐겠습니까? แล้วก็อันนี้เหตุการณ์นี้นะครับไม่ถึงอะไรครับ 너 핍박받아도 예배를 중단시키지 마. หมายความว่านะครับแม้ว่าเจ้าถูกข่มเหงอย่าหยุดการนมัสการพระเจ้านะ 너 지금 고난을 당하고 있을지라도 이 땅에서 하나님 앞에 드리는 예배를 중단하지 ไม่ 마. ว่าเจ้าอยู่นะครับมีความทุกข์ทรมานมากมายแค่ไหนก็ตามแต่อย่าหยุดการนมัสการพระเจ้าเถิด 세상이 너희를 향해서 예배를 드리지 못하도록 수많은 방법으로 너희들을 억압할지라도 매와. 이 세상에서 하나님 앞에 드리는 예배를 중단하지 마. โลกใบนี้กำลังข่มเหงเจ้ามากขนาดไหนก็ตามอย่าหยุดการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเถิด 땅에서 올리는 땅에서 핍박받고 있는 성도들이 예배를 이 세상에서 하늘을 향해서 올린다 이 말이에요. ก็คือนะครับบรรดาคนที่ถูกข่มเหงเพราะความเชื่อในพระเยซูคริสต์กำลังนมัสการพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจในเบื้องแผ่นดินโลกนะครับ 땅에서 하나님 앞에 예배를 올릴 때 하늘에서 하나님이 예배를 통하여 영광을 받으신다는 แล้ว 겁니다. พระเจ้าเบื้องบนนะครับได้รับพระเกียรติเพราะการนมัสการที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่มีการข่มเหงมากมายเบื้องล่าง 그래서 땅에서 예배가 중단이 되면 ก็เลยนะครับถ้านะครับเบื้องล่างหยุดการนมัสการพระเจ้าเป็นยังไง 수많은 기독 성도들을 향한 수많은 핍박 때문에 이 땅에서 예배가 중단이 되면 แล้วมีการข่มเหงเกิดขึ้นทำให้หยุดการนมัสการนะครับท่ามกลางพวกเรา 도미티아누스 황제에 의해서 성도들의 수많은 그 순교의 역사 속에서 두려움 때문에 예배가 중단이 ก็เลย 된다. คนมากมายอยู่ในความกลัวมากมายเพราะการข่มเหงของกษัตริย์โดมิเทียนนะครับในเบื้องล่าง 하늘에 이 예배가 올라가지 않는다 이 말이에요. นะครับแล้วก็ไม่นมัสการพระเจ้านะครับการนมัสการก็ไม่ถึง
เบื้องบนที่พระเจ้าสถิตอยู่นั้น 그러므로도 고난 당할지라도 예배 중단하지 เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจ้าอยู่ในการข่มเหงนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับแต่อย่าหยุดการนมัสการพระเจ้าเถิด 그러므로 네 형편과 사정 때문에 예배를 드릴 수 없는 상황이라 할지라도 예배를 중단하지 마. เพราะฉะนั้นอย่าหยุดการนมัสการในทุกกรณี 네가 지금 죽을 지경에 있어도 하늘을 향하여 하나님 앞에 올려드리는 예배를 중단하지 마. แม้ว่าอดทนไม่ไหวแม้ว่าอยู่ในกรณีที่มีความยากลำบากจงอย่าหยุดการนมัสการตลอดไป 그런데 오늘날 수많은 기독교인들은 แต่คริสเตียนหลายคนในปัจจุบันนี้ 핍박을 받는다고 예배를 นะครับ 중단합니다. ยอมหยุดการนมัสการเพราะเกิดปัญหามีการข่มเหงหรือมีความยากลำบากก็เลยหยุดการนมัสการหลายคน 먹을 것이 없다고 먹을 것을 찾아 헤매느라고 예배를 중단합니다. นะครับก็หยุดการนมัสการเพราะเรื่องการกินด้วยเรื่องการหากิน 가슴 아픈 일입니다. นะครับอันนี้ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยมาก 2020년, 2021년, 2022년 ๆตั้งแต่ข้อ2020 21 22นะครับ 약 3년 동안 전 세계를 강타했던 것이 무엇입니까? ช่วง3 ปีนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับโควิด 코로나19예요. โควิด 여러분 그 코로나19를 통해서 전 세계에 엄청난 교인들이 코로나를 핑계로 인해서 정부가 핍박할 때 그 핍박 때문에 예배를 19ใน 중단했습니다. ช่วงโควิด 19นะครับ3 ปีนั้นมันรัฐบาลของหลายประเทศนะครับหยุดนะครับการประชุมนะครับของคริสตจักรไป 여러분 예배는 하나님 앞에 법대로 드려야 되는 거예요. และคริสเตียนเราก็ควรมีการนมัสการตามคำสั่งคำบัญชาของพระเจ้าตลอดไปนะครับ 정한 장소에서 정한 시간에 정한 예물을 가지고 드려야 ในสถาน 됩니다. ที่พระเจ้ากำหนดไว้ในเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้นะครับคริสเตียนเราก็ต้องรู้จักนะครับการรักษาการนมัสการพระเจ้าตลอ 그런데 ด 코로나 때문에 코로나라는 핑계로 인하여 하나님께서 정해주신 장소, 정해주신 시간, 정해주신 예물을 들고 나와서 예배를 드려야 되는데 그거를 포기해 버렸다는 นะครับ 거예요. แต่คริสเตียนหลายคนนะครับละเมิดนะครับการนมัสการพระเจ้าในสถานที่พระเจ้ากำหนดไว้หรือเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้เป็นหลายคนนะครับละเมิดนะครับการนมัสการพระเจ้า 이 땅에서 그리스도인들이 핍박과 환난과 고난 속에서도 예배를 올려드려야 저 하늘에서 영광이 충만한 그 예배를 받으시고 충만한 영광이 다시 이 땅에 임하지 เมื่อ 않겠습니까? คริสเตียนนะครับตั้งใจนมัสการในทุกกรณีนะครับทำให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติอย่างมากมายนะครับ 그래서 예배를 폐한다는 것은 무서운 일입니다. เพราะฉะนั้นนะครับการหยุดการนมัสการนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริง 예배를 폐한다는 것은 하나님의 영광이 중단된다는 ๆนะครับ 겁니다. การหยุดการนมัสการนั้นนะครับมันเหมือนพระสิรินะครับมันไม่ให้มาถึงชีวิตของเรา 예배를 폐한다는 것은 하나님의 영광, 하나님의 기쁨, 하나님의 능력이 끊어진다는 การหยุด 겁니다. การนมัสการนั้นเป็นเหมือนกันนะครับหยุดของการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของเราทุกคน 이 땅에서 순교자가 나와도 이 땅에서 지금 순교자가 고통 중에 죽어갈지라도 하나님은 그 모습을 예배로 받으셔요. นะครับแม้ว่านะครับในพวกนี้นะครับสักหนึ่งคนนะครับที่ถูกข่มเหงแล้วก็ยอมตายนะครับกล้าตายเพื่อการนมัสการนะครับพระองค์ก็ได้รับพระเกียรติอย่างมากมายนะครับ 여러분은 예수 때문에 죽어갈지라도 하나님 앞에 감사합니다. 주님 영광 받으시옵소서. 그 입술의 고백을 통해서 하나님 앞에 영광을 올려드리세요. ก็เลยแม้ว่าเราอยู่ในกรณีที่มีการข่มเหงมากหรือมีปัญหามากนะครับขอให้เรานมัสการพระเจ้าให้พระเจ้าได้รับพระเกียรตินะครับด้วยการขอบคุณพระเจ้า 그것이 살아있는 예배예요. นี่เป็นนะครับเป็นการนมัสการที่มีชีวิตจริง 이 세상에서 핍박받고 있는 그리스도인들이 예배를 통해서 하늘의 영광 올려드릴 때 하늘에서는 어떤 일이 벌어지겠습니까? ๆนะครับเมื่อคริสเตียนนะครับทั้งหลายนะครับที่กำลังถูกข่มเหงแต่ยังนมัสการพระเจ้านะครับมีอะไรเกิดขึ้นในเบื้องบนนะครับที่พระเจ้าสถิตอยู่ 먼저 간 순교자들과 นะครับมันพวกคนที่ตายเพราะความเชื่อในพระเยซูคริสต์มาก่อนนะครับก็อยู่บนเบื้องบน 그리고 천사들이 화음을 이루어서 이 땅에서 고난 중에 핍박받고 있는 성도들이 하나님을 예배 올려드릴 때 그 영광의 환희 속에서 하나님을 높이는 찬양이
엄청난 환희 속에서 하늘에서 예배가 진행되지 แล้วก็ 않습니까? บรรดาทูตสรรนะครับส่งเสียงสวยงามนะครับสำหรับการนมัสการพระเจ้าแล้วก็การถูกคอมเมนต์ของคริสเตียนเบื้องล่างนะครับเป็นจำนวนมากก็นะครับมันให้พระเจ้าได้รับพระเกียรตินะครับเบื้องบนด้วยนะครับพร้อมกันหมดเลย 이런 신령한 복이 여러분을 통해서 태국 땅에서 전파되기를 เพราะฉะนั้นขอให้พระพรของพระเจ้านะครับมันดำรงทั่วแผ่นดินไทยเพราะชีวิตของเราทุกคนที่ตั้งใจนมัสการพระเจ้า 나만 그렇게 하는 것이 아니라 나를 통해서 태국 땅에서 영향력이 있는 복음 증거자가 되기를 바랍니다. นะครับขอให้ทุกคนนะครับเป็นผู้ที่นะครับมีอิทธิพลไฟวิญญาณอย่างมากมายนะครับสำหรับการนมัสการนะครับให้คนอื่นนะครับนมัสการพระเจ้าด้วย 태국 땅에서 영향력이 있는 예수의 증인 되시기를 주님의 이름으로 ก็เลย 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้เป็นผู้ที่เป็นพยานซื่อสัตย์ที่นมัสการพระเจ้าในทุกๆกรณี 네 번째 구조 6장부터 16장의 말씀이에요. ประการที่4นะครับบทที่6ถึง16 6장부터 16장은 4개의 사이클로 구성이 되어 นะ 있습니다. ครับในนี้ก็มี4ข้อนะครับในช่วงนี้ 첫째 일곱인에 관한 말씀이에요. นะครับมันประทับตราประทับ7ดวงนะครับ7 두 번째 일곱 나팔에 관한 แล้วก็ 말씀입니다. เป่าเตรนะครับ7อัน7ตัว 세 번째 일곱 이정표에 관한 นะครับแล้ว 말씀이에요. ก็นะครับป้ายนะครับป้ายชี้ทางนะครับ7อัน 성경에서 이것을 표적으로 นะครับ 말씀하고 พระคัมภี 있습니다. ร์ใช้คำว่าไม้สำคัญ7อย่าง 네 번째는 말씀칸 일곱 대접에 관한 แล้ว 말씀입니다. ก็นะครับมันชามนะครับ7อัน 6장부터 16장에 있는 이 말씀은 시간적인 배열이 아닙니다. แล้วก็ข้อบทที่6ถึง16นะครับมันเรียงตามมุมมองทางเวลาไม่ใช่นะครับ 의미적인 사건으로 기록되어 ก็ 있습니다. คือตามมุมมองของความหมาย 그 다음에 다섯 번째 17장, 18장에 있는 ประ 말씀입니다. การที่5นะครับบทที่17และ18 반드시 바벨론은 무너진다. ก็คือบาเบโลนมหานครจะถูกพังเสีย 바벨론의 아까 멸망에 내놓은 관한 말씀이에요. นะครับการพินาศของเมืองบาเบโลนมหานคร 세상은 반드시 끝납니다. นะครับโลกใบนี้นะครับ 세상은 ถึ 반드시 งจุดสิ้น 멸망합니다. สุดนะครับ 세상은 반드시 사라집니다. ในวันหนึ่งนะครับโลกใบนี้ก็นะครับหายไป 그래서 17장, 18장에 있는 말씀은 바벨론의 멸망이에요. เพราะฉะนั้นบทที่17และ10นะครับเป็นเรื่องการพินาศของเมืองบาบิโลนมหานครครับ 그리고 여섯 번째 แล้วประการ 19장, ที่ 그 19장, 20장의 말씀입니다. 6บทที่19และ20 19장, 20장에 있는 말씀은 두 단락으로 구분이 돼요. นะครับมี2ข้อนะครับมี2เรื่อง 순교의 정신을 가지고 끝까지 예수 안에 있는 사람, 예수 안에서 신앙생활한 사람들은 예수의 신부가 될 것이고 นะครับผู้ที่รักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับจะเป็นเจ้าสาวที่แท้จริงขององค์พระผู้เป็นเจ้า 세상에 굴복한 사람들은 반드시 심판받을 것을แล้วก็ 말씀하고 있는 겁니다. ผู้ที่กลายเป็นทาสของโลกใบนี้นะครับจะนะครับได้รับการพิพากษาลงโทษ 여러분 예수님의 신부로서 영원히 살 겁니까? 아니면 แล้วทุกคนก็ปรารถนาที่จะเป็นเจ้าบ่าวของพระเยซูคริสต์ไหมครับ 세상에 굴복해서 영원한 심판을 받아 지옥 갈 것입니까? หรือเราจะเป็นทาสของโลกใบนี้แล้วก็ตกนรกบึงไฟนรก 여러분은 꼭 신부가 되시기 ขอ 바랍니다. ให้ทุกท่านนะครับเป็นเจ้าบ่าวที่รักของพระเยซูคริสต์เจ้าเจ้าสาวที่รักของพระเยซูคริสต์เจ้า 그리고 21장, 22장의 말씀은 레버티 새 21 하늘과 새 땅에 관한 22 นะครับ 말씀이에요. ก็คือนะครับแผ่นดินใหม่แล้วก็ฟ้าใหม่นะครับท้องฟ้าใหม่ 이렇게 요한계시록은 이렇게 큰 그림을 가지고 전체 구조로 구성이 되어 ก็เล 있습니다. ยภาพใหญ่นะครับโครงสร้างของวิวรณ์นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ 우리가 이 그림을 이해하고 하나하나씩 이 말씀을 들여다보면 이 요한계시록을 쉽게 이해할 เมื่ 수가 อเรา 있다 이 มี 말이에요. ภาพนะครับที่กว้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูแต่ละเรื่องแต่ละข้ออย่างละเอียดนะครับสามารถมีความเข้าใจที่ถูกต้องละเอียดมากขึ้น 자, 여기서 한 가지만 말씀드리고 오늘 설교를 마칩니다. แล้วก็อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนจบนะครับ 여러분 하나님께서는 태초에 천지를 창조하셨어요. พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่ง
하나님이 태초에 천지를 창조하신 것은 하나님께서 이루시고자 하시는 뜻이 있기 때문에 천지를 พระ 창조하신 เจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งนะครับด้วยจุดประสงค์ของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าปรารถนาให้สำเร็จนะครับ 그래서 그 뜻을 이루시기 위해서 하나님은 에덴 동산을 지으셨어요. ก็เลยพระเจ้านะครับมันสร้างสวนเอเดนนะครับ 근데 인간의 죄로 인해서 에덴 동산이 무너졌어요. แต่ทำบาปของมนุษย์นะครับทำให้สวนเอเดนนะครับก็คือพระประสงค์ของพระเจ้านะครับสำเร็จยังไม่สำเร็จ 여기까지 이해하셨습니까? เข้าใจไหมครับเข้าใจ 하나님께서 뜻이 있어서 에덴 동산을 ก็ 지으셨어요. คือพระเจ้าสร้างสวนเอเดนด้วยพระประสงค์ของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าปรารถนาให้สำเร็จ 이 에덴 동산이 인간의 죄로 인해서 파괴됐어요. แต่ความบาปของมนุษย์นะครับก็เลยนะครับสวนเอเดนก็ไม่มีแล้ว 그러면 인간 자 하나님께서 뜻이 있어서 에덴 동산을 지으셨지만 인간의 죄로 인해서 파괴됐으면 하나님이 그 에덴 동산을 포기하실까요? 다시 에덴 동산을 회복하려고 하실까요? นะครับพระเจ้ามีสร้างสวนเอเดนด้วยพระประสงค์ของพระเจ้านะครับไว้แต่มนุษย์ทำบาปก็เลยพระประสงค์ของพระเจ้ายังไม่สำเร็จแต่พระเจ้าก็จะทิ้งสวนเอเดนหรือพระเจ้าจะฟื้นสวนเอเดนนะครับ회복시키실 거예요. 자 여기 에덴 동산은 어떤 곳이냐면 하나님과 인간이 사랑하는 사랑의 교제의 장소라 이 말. นะครับเป็น 사랑 สถาน 교제의 ที่ 장소. นะครับที่มีความรักนะครับระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับอย่างสม่ำเสมอ 다시 말하면 하나님과 인간이 뜨겁게 사랑을 이루어가는 장소가 에덴 동산이에요. นะครับสวนเอเดนนะครับเป็นสถานที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักระหว่างพระเจ้าผู้สร้างและมนุษย์ที่ถูกสร้าง 근데 하나님은 이 에덴 동산에 더 이상 에덴 동산에서 더 이상 인간을 사랑할 수가 없어요. แต่พระเจ้าไม่สามารถรักมนุษย์ในสวนเอเดนได้ 교제할 수가 없어요. ไม่สามารถสื่อสารกับมนุษ 인간의 ย์ได้ 죄 때문이에요. เพราะบาปของมนุษย์เอง 그래서 하나님은 다시 에덴 동산을 다시 만드셔요. ก็เลยพระเจ้าสร้างสวนเอเดนอีกรูปหนึ่งนะครับ 그 에덴 동산은 출애굽기에 나와요. แล้วสวนเอเดนนั้นนะครับปรากฏในอพยพนะครับ 그 에덴 동산은 바로 성막입니다. นั้นเราเรียกว่าพระพลา 여러분 성막의 모양을 보면 เมื่อเรานะครับดูลักษณะของพระพลา 문이 동쪽으로 나 있어요. ประตูก็อยู่ฝั่งขวา 여기 번제단이 있고 물두멍이 있어요. แล้วก็นะครับมันนะครับที่นะครับเผาเครื่องบูชาแล้วก็ที่อ่างล้างมือนะครับล้าง 성소가 있고 เครื่ 지성소가 องสับบู 있어요. ชาแล้วก็อภิสุทธิสถานวิสุทธิสถาน 자 그런데 이 성소와 지성소는 무엇로 만들어졌느냐면 그 재료가 금으로 แล้ว 만들어졌어요. ก็ทรงห้องพิเศษนี้นะครับมันถูกสร้างโดยทองค 이 성소와 지성소를 가로막고 있는 휘장을 보면 ำแล้วก็มีผ้าม่านที่กั้นระหว่างสองห้องนี้นะครับ 이 동쪽으로는 이 휘장을 보면 이 동쪽으로 이 동쪽 방향을 하고 있는 ห้อง 곳에는 ฝั่งขวา 그룹이 새겨져 있어요. นะครับมี 그룹으로 รูป 수놓아져 있어요. แค่รูปนะครับสองตัวนะครับสองอันไว้ 이쪽에는 그냥 시커매요. แล้วก็นะครับฝั่งนี้นะครับม่านฝั่งนี้นะครับมีฝั่งขวามีรูปแค่รูปและฝั่งซ้ายนะครับก็มีสีมืดนะครับไม่มีรูปอะไร 에스겔서에 보면 이 성소에서 흐르는 물이 동쪽을 향해서 뻗어가고 있어요. แล้วก็ในถ้าเราอ่านพระธรรมเอสเคียลนะครับน้ำแห่งชีวิตนะครับเริ่มจากวิสุทธิสถานอภิสุทธิสถานวิสุทธิสถานวิสุทธิสถานนะครับไหลไปนะครับออกประตูฝั่งขวาแล้วก็ไปไกล 그런데 이 물이 죽었던 모든 식물들을 소생시키는 약재료가 된대. ๆแล้วก็น้ำแห่งชีวิตที่เริ่มจากวิสุทธิสถานนี้นะครับทำให้ชีวิตนะครับฟื้นกลับมานะครับมันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง 그러면 보십시다. 이렇게 이런 구조로 만들어진 것을 딱 읽으면 이 구조를 딱 보면 เมื่อเรานะครับมันเห็นภาพแบบนี้ 성경을 아는 사람들은 어떤 장소가 떠오르게 되어 있어요. แล้วก็นะครับคนที่นะครับเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งนะครับเขาก็นึกถึงเรื่องอะไรครับ 그 장소는 에덴 동산입니다. นะครับเขาก็นึกถึงสวนเอเดนนะครับสวนเอเดน 에덴 동산과 똑같은 구조로 되어 있는 ที่เป็น 거예요. ลักษณะคล้ายๆกัน 이제 시간이 없어서 이 에덴 동산과 똑같은 구조를 이 창세기 2장 3장을 찾아서 읽어드리면 좋지만 시간이 없으니까 어쨌든 똑같아요. มาโทมาคัมบทที่2ข้อที่3นะครับมีลักษณะของสวนเอเดนก็มีคล้ายๆกับลักษณะของพระพลา 인간과 사랑의 교제를 이루기 위해서 성막을 지으셨지만 이 에덴 동산도 깨졌어요. นะครับพระพลานี้นะครับพระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อความสนิทสนมกับมนุษย์นะครับแต่พระพลาก็ไม่มีแล้ว 그래서 하나님은 다시 에덴 동산을 다시 만드셔요.
ก็เลยพระเจ้านะครับสร้างนะครับสิ่งที่คล้ายๆกับสวนเอเดนอีกรอบ 그러면 지금 에덴 동산은 어디겠습니까? สวนเอเดนคืออยู่ที่ไหนครับ 바로 교회라 이 말이에요. ก็คือทุกวันนี้ก็คือคริสตจักร 하나님은 교회를 에덴 동산으로 พระ 만드셨어요. เจ้าสร้างคริสตจักรนะครับอย่างสวนเอเดน 그래서 그 교회에서는 하나님과 신령한 교제가 이루어져야 ก็ 되는데 เลยคริสตจักรทุกแห่งนะครับต้องมีความสนิทสนมกับพระเจ้า 마귀는 하나님과의 교제를 끊으려고 핍박하고 여러분 이 하나님의 말씀을 왜곡 편지를 지켜서 하나님의 사랑의 교제를 박살내버린다. แล้วก็มารซาตานก็มีแผนชั่วร้ายที่ทำลายคริสตจักรนะครับมันไม่ให้เกิดความสนิทสนมหรือความรักกับพระเจ้า 여러분은 끝까지 에덴 동산을 지켜내세요. แต่ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสวนเอเดนนะครับในชีวิตของท่าน 이렇게 이 땅에서 고난과 핍박 중에서도 에덴 동산을 지켜낸 사람이 คนที่ตั้งใจรักษาลักษณะของสวนเอเดนในชีวิตของตัวเอง 요한계시록 22장에서 에덴 동산에서 영원히 살 것을 약속하고 วิว 있다. รณ์บทที่22นะครับพระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่ตั้งใจรักษาความเชื่อนั้นนะครับจะอยู่ในสวนเอเดนตลอดไป 그 에덴 동산은 바로 새 하늘과 새 땅입니다. สวนเอเดนนั้นเราเรียกว่าฟ้าใหม่นะครับแล้วก็แผ่นดินใหม่ 그래서 요한계시록 21장에 새 하늘과 새 땅에 대해서 말씀하고 있어요. ก็เลยวันบทที่21 22นะครับเรื่องฟ้าท้องฟ้าใหม่แล้วก็แผ่นดินใหม่ 그리고 22장에서 생명나무와 그 생명나무에서 열리는 과실에 대해서 말씀하고 있는 แล้วก็ 거예요. บทที่22นะครับมีเรื่องผลไม้แห่งชีวิตนะครับน้ำแห่งชีวิตแล้วก็ทำให้เกิดผลแห่งชีวิตด้วย 생명나무와 생명과실이 어디에 있었어요? และต้นไม้แห่งชีวิตเคยอยู่ที่ไหนครับ 에덴 เอเดน 동산에 เคย 있었어요. อยู่สวนเอเดน 그래서 성경은 에덴 동산으로 시작해서 그렇잖아요. 에덴 동산으로 마감하는 คริ 거예요. สตจักรพระคัมภีร์นะครับเริ่มจากเรื่องสวนเอเดนจบด้วยเรื่องสวนเอเดนอีก 에덴 รูปหนึ่ง 동산은 하나님과 사랑의 교제가 이루어지는 장소예요. สวนเอเดนเป็นสถานที่นะครับที่มีการสนิทสนมกับพระเจ้าระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ 여러분은 예수님이 거하시는 성령이 거하시는 하나님의 성전으로서 하나님과 신령한 사랑의 교제가 순교할 때까지 그 사랑의 교제가 이루어지기를 เพ 바랍니다. ราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับมีความสนิทสนมมีความรักกับพระเจ้านะครับตลอดไปนะครับถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป 에덴 동산은 하나님과 사랑의 교제가 이루어지는 นะ 장소라. ครับเอเดนเป็นสถานที่นะครับมีความรักมากมายนะครับระหว่างพระเจ้ากับเรา 그래서 여러분이 에덴 동산만 된다면 เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเราเป็นสวนเอเดนแล้ว 하나님과의 교제가 이루어지는 에덴 동산의 삶을 산다면 เมื่อเราเป็นชีวิตที่อาศัยในสวนเอเดนนะครับที่มีความรักต่อพระเจ้า 여기 요한계시록 20장, 21장, 22장에 나와 있는 แล้วก็วิวรณ์บทที่21 22นะครับ 영원한 에덴 동산에서 영원히 예수님과 사랑의 교제를 이루며 살게 될 แล้วก็ 겁니다. ดำรงชีวิตนิรันดร์นะครับในสวนเอเดนนะครับยังมีความสุขและความรักต่อพระเยซูคริสต์เจ้า 이것이 성경을 전체 그림으로 볼 수 있는 안경이라 이 말. ก็เลยอันนี้เป็นเหมือนนะครับแว่นตาไฟวิญญาณนะครับที่พระเจ้าให้เราใส่นะครับ 이해하십니까? มองถึงพระคัมภีร์นะครับด้วยมุมมองนี้ 이해하십니까? เข้าใจไหมครับ 이해하면 아멘 합시다. ถ้าเข้าใจแล้วก็อาเมนครับอาเมน 여러분 에덴 동산의 삶을 삽시다. ขอให้ทุกคนนะครับเป็นชีวิตแห่งสวนเอเดน 우리 옆 사람 두 손 꼭 잡으시고 우리는 에덴 동산의 삶을 ขอ 삽시다. ให้ทุกคนจับมือนะครับแล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันนะครับว่าเราจะอยู่ในสวนเอเดนด้วยกัน 에덴 동산은 어떤 삶이에요? นะครับชีวิตในสวนเอเดนเป็นยังไงครับที่พึม 아니 설교한 내용 중에서 대답을 ตามคำ 해봐. แบ่งปันคำสอนของอาจารย์นะครับอธิบายตอบตามคำสอนนะครับ 에덴 ของอา 동산은 จารย์ 어떤 장소요? สวนเอเดนเป็นสถานที่อย่างแบบไหนครับ하나님과 관계 깊은 관계가 있는 장소. 예수님과 사랑의 교제가 이루어지는 장소가 ก็คือความสนิทสนมด้วยความรักนะครับกับพระเยซูคริสต์เจ้า 예수님은 나를 사랑하시고 พระ 나도 เยซู 예수님을 รักเรา 사랑하시는 ไฟเราก็รักพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ ซึ่งกันและกัน 사랑의 교제가 나누어지는 장소가 에덴 นะครับสถาน 동산이라. ที่
ที่เต็มล้นด้วยความรักนะครับระหว่างพระเยซูกับเราอย่างส 우리 ม่ำเส 다시 มอ 한번 옆 사람의 두 손을 꼭 ขอให้เราจับ 잡으시고 มือคนข้างๆซึ่งกันและกันอีก 우리 รอบ 에덴 동산의 삶을 삽시다. แล้วก็หนุนใจกันนะครับว่าเราจะอยู่ในสวนเอเดนด้วยกันตลอดไป 그래서 요한계시록은 에덴 동산의 삶으로 마감할 수 있도록 예수 붙잡고 살라는 겁니다. เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญจากวิวรณ์นะครับก็ให้เรานะครับมีพระเยซูคริสต์นะครับรักพระเยซูคริสต์อย่างสุดจิตสุดใจแล้วก็นี่เป็นนะครับชีวิตแห่งสวนเอเดน 자, 시간이 많이 지났습니다. นะครับมันเวลาก็ผ่านไปนะครับ10 나는 นาทีแล้ว 에덴 동산의 삶을 살려라. 우리가 10번만 각오하고 제가 마무리 ขอให้เราตั 기도하겠습니다. ดสินใจนะครับสัก10 ครั้ง10 รอบนะครับในเวลานี้นะครับว่าเราจะอยู่ในสวนเอเดน 시작. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 동산의 삶을 อยู่ใน 살려라. สวนเอเดน 나는 자, 에덴 유나이스원에 동산의 대해 삶을 เราจะ 살려라. อยู่ในสวนเอเดน 나는 เราจะ 에덴 อยู่ในสวนเอเดน 동산의 삶을 살려라. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 삶을 살려라. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 삶을 살려라. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 살려라. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 살려라. เราจะอยู่ในสวนเอเดน 살려라. อาเมน 기도합니다. อธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 ขอบคุณพระ 고맙습니다. บิดาเจ้า 나 에덴 동산의 삶을 회복시키시기 위해서 ขอบคุณพระองค์ที่ฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าให้เป็นชีวิตในสวนเอเดน 십자가에 잔인하게 고난 받으시고 죽으심을 ขอบคุณที่ 감사합니다. พระเยซูคริสต์ถูกตรึงสิ้นพระชนม์เพื่อความรอดของข้าพเจ้า 그 예수님의 고난과 죽음을 나도 경험하게 하소서. และขอพระเจ้าให้เราทุกคนมีประสบการณ์อย่างพระเยซูคริสต์เจ้าเรื่องแม้เป็นเรื่องความทุกข์ยากความทรมาน 나도 예수님처럼 고난과 십자가의 죽음을 통해서 แล้วก็ผ่านทางความทุกข์ทรมานที่จะเกิดกับเรานั้น 에덴 동산에서 예수님과 교제하는 사랑의 교제를 이루는 삶을 살게 해주시옵소서. แล้วก็เราจะเข้าสู่สวนเอเดนอีกรอบแล้วก็มีความรักกับพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นต่อไป 고난과 순교가 있을 때 끝까지 기쁨을 지켜내게 แล้วก็ 하옵소서. ให้เราทุกคนรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ตลอดไปแม้ว่า เรา 평강을 อยู่ในความ 지키게 ยากลำบาก 하옵소서. มากเท่าไหร่ก็ตามขอพระเจ้ามอบสันติสุขแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย 예수님의 이름으로 อธิษฐานใน 기도합니다. พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 아멘. 하나님 앞에 박수로 아멘. 영광 봄을 타와의 올려드립니다. 펴게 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 감사합니다. 아멘. 감사합니다. 감사합니다.